สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับโลกอันสวยงามของเราใบนี้ตอนนี้นะฮะอยู่บนปากเหวสงครามโลกครั้งที่ 3ยังไม่ตกลงไปนะครับแต่อยู่บนปากเหวหวาดเสียวเหลือเกินสถานการณ์นะฮะที่สู้รบที่ตะวันออกกลางก็เพิ่มความตึงเครียดมากขึ้นอีกหลายระดับหลังจากที่สหรัฐอเมริกาออกมาบอกเลยนะฮะประกาศว่าเขาจะได้ใช้โตร์ปิโดนะฮะไปจมเรือฟรีเกตของอิหร่านทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับประมาณ 70-80 คนเลยทีเดียวและยังมีผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือนะใกล้กับประเทศศรีลังกาเพราะว่าน่านน้ำสากลที่เรือลำนี้ถูกจมลงไปอยู่ใกล้กับศรีลังกาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองนะครับเขาใช้คำว่าบ้าระห่ำเลยนะฮะก็สั่งปรูพรมเลยนะครับถล่มอิหร่านนับพันจุดเลยคุณผู้ชมทางด้านของอิหร่านก็ไม่รอช้าประกาศออกมาเลยนะครับว่าสามารถที่จะคุมช่องแคบฮอร์มุซได้ตัดเส้นทางการจราจรของเรือขนส่งน้ำมันทั้งหมดคำถามตัดมาที่ประเทศไทยก็คือเรามีโอกาสหรือเปล่าที่จะต้องใช้น้ำมันราคาเนี่ยหลาย10 บาทต่อลิตรอาจจะครึ่งร้อยอาจจะเกินครึ่งร้อยหรือเปล่าก็ต้องติดตามส่วนการเมืองในไทยเองคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นที่แน่ชัดทางกกต.ก็รับรองผลของสสทั้งหมด499ชีวิตนั่นหมายความว่าจะมีการเปิดประชุมสภาเลือกประธานสภาเลือกนายกรัฐมนตรีภายในเดือนมีนาคมนี้ใช่หรือไม่สถานการณ์โลกตอนนี้ก็วุ่นวายเหลือเกินตัดภาพมาที่ไทยการเมืองไทยก็ยังไม่นิ่งวันนี้มาวิเคราะห์กับ2ท่านเลยนะครับ2มิติสงครามที่เกิดขึ้นมิติการเมืองไทยซึ่งมันเป็น2เรื่องที่อาจจะผูกโยงกันในบางมิติก็ได้นะครับขอต้อนรับท่านแรกครับอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเหล็กครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับทีมครับความเป็นของผมครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียากุลอาจารย์จ้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ พี่แป๊ะครับ ทั้งสองท่านครับที่ให้ สวัสดี เกีย ค ร รับ ติรายการถกไม่เถียงนะครับ ผมไม่ให้เกียรติได้ไหม ขอบคุณที่มาให้เกียรติรายการ ผมบอกให้ผมมาร่วมรายการคุณแต่ผมไม่ให้เกียรติคุณได้ไหม โอเคไม่เป็นไรแต่ผมถือว่าอาจารย์ให้เกียรติผมแล้วกัน นะฮะ ท่านนิพัฒน์ คำถาม ด้วย แรกก็จัดก่อนเลยหนึ่งดอก อย่างนี้ข่าวใหญ่ไปทั่วโลกอาจารย์จ้านะฮะท่านนิพัฒน์ครับอันนี้เป็นข่าวใหญ่ซึ่งมันเพิ่มความตึงเครียดขึ้นมาอีกหลายระดับเลยนะครับเอาอย่างนี้ฮะผมอธิบายทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐแถลงต่อสื่อมวลชนใช่ไหมครับแล้วก็มีการเปิดคลิปนะฮะจากกล้อง Periscope ซึ่งเราได้คลิปนี้นะฮะจาก Thai Armed Force นะฮะที่เอามาโพสต์เป็นคลิปจากกล้อง Periscope ของเรือดำน้ำสหรัฐยิงโตร์ปิโดครับคุณผู้ชมไปจมเรือฟรีเกตของอิหร่านในน่านน้ำสากลใกล้กับประเทศศรีลังกาโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายพีท เฮเซกบอกว่ามันถูกจมด้วยโตร์ปิโดเป็นความตายที่เงียบงันและเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2ที่มีการจมเรือศัตรูด้วยโตร์ปิโดเรากำลังต่อสู้เพื่อชัยชนะคำถามท่านนิพัฒน์อันนี้คือเพื่อชัยชนะหรือเพื่อความสะใจหรือความบ้าระห่ำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งไปจมเรือบนน่านน้ำสากลนะฮะอันนี้ผิดกฎหมายไหมครับตอบคำถามคุณทิม ฮะ นะครับตรงนี้ไล่เรียงมาทุกประเด็นที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย ครับ เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยถ้าผิดกฎหมายไหมผิดนะครับ ครับ แต่ในวันนี้เนี่ยมันคือช่วงภาวะสงครามที่สหรัฐกำลังบดขยี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง เพราะฉะนั้นเรื่องกฎหมายเนี่ยเอาไว้ก่อน เอาเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าสนใจตรงที่รัฐมนตรีกลาโหม ซึ่งเขาเปลี่ยนเป็นกระทรวงสงครามแล้วนะค ก รั ระทรวงสงครามใช่ Department of War ไปแล้วไม่เป็นไรครับเรียกกลาโหมก็เข้าใจกัน ออกมาแถลงด้วยตัวเอง ท่าทีภาษากายของพีท เฮดเซกนะครับถูกถ่ายทอดออกมาพีท เฮดเซกยืนที่โพเดียมแล้วแถลงเรื่องนี้นะครับเรื่องของเรือดำน้ำสหรัฐใช้ตอร์ปิโดยิงเรือฟริเกตชื่อเนี่ยนะครับ IRIS แล้วก็ดีน่าเนี่ยของอิหร่านนะครับในโอเคพีท เฮดเซกแถลงว่านี่เป็นการใช้ตอร์ปิโดครั้งแรกหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองมันไม่มีจริงๆนะครับเพราะว่าเราเคยเห็นในหนัง ใช่ สารคดีว่า ไอ้ตอร์ปิโดเนี่ยมันมีใช้สงครามโลก แล้วไม่เคยมีการใช้อีกเลยในสงครามในโลก เพราะฉะนั้นท่าทางของพีท เฮดเซกเนี่ยเขาปลื้มนะครับ ภูมิใจ ภูมิใจ
นะครับแล้วก็ประกาศให้เลยว่านี่เรากำลังทำหน้าที่ของเรา ผลที่ปรากฏออกมาเนี่ยตัวเลขออกมาแล้วนะครับ ปรากฏว่าพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันอยู่เอาเป็นว่าห่างจากอิหร่านเนี่ย 2,000 ไมล์นะครับ อันนี้เราต้องดูกันว่า โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันโหดขนาดนี้ ส่วนใกล้กับศรีลังกา เรือรบศรีลังกาเข้าไปช่วยค่ำคืนในวันนั้นน่ะพบศพลอยอยู่ตรงนี้ประมาณ 87 ศพนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยช่วยมาได้ประมาณ 32 ตัวเลขนี้นะครับ แล้วที่เหลือสูญหายไป เอาละครับนี่คือเหตุการณ์ที่มันยกระดับขึ้นมา คนนี้หน้าจอนี่คือพีทเฮเซก พีทเฮเซก เมื่อสักครู่นี้นะคือพีทเฮเซกนะฮะ ครับทีนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าการทำสงครามแบบนี้นะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งรบกันที่ไหนมีการสูญเสีย แต่ท่าทางและความภูมิใจ ความเรียกว่าลำพองที่เข้ามาแถลงเนี่ยมันบอกอะไรหลาย ๆ อย่างว่าสหรัฐกำลังไล่บทขยี้นะครับอิหร่านแม้กระทั่งในทะเล แล้วก็ข้อมูลที่พีทเฮเซกได้เติมขึ้นมาก็คือว่าขณะนี้เราได้ทำลายเรือรบของอิหร่านไปแล้ว 20 ลำ ครับ แถมตรงนี้ตรงที่ว่า เฮ้ย มันแปลกเว้ย เพราะเรื่องนี้ทรัมป์ก็แถลงก่อนนะครับ ว่าภารกิจที่เข้าไปทำตรงนี้เนี่ยสิ่งแรกเลยเราจะจัดการกับกำลังทางทะเลของอิหร่านเขาบอกนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยสิ่งที่กำลังทำอยู่นี่ก็คือการจัดการกับฐานทัพนะครับ ฐานยิงของอาวุธมิสไซล์ต่างๆ ของอิหร่าน ครับ ซึ่งเขาก็ทำจริงๆ นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุด แล้วก็เป็นไปตามที่คุณทีมพูด สถานการณ์เนี่ยมันร้อนแรงขึ้น ตอนนี้ร้อนแรงขึ้นแล้วใช่ไหม ถูกต้องครับครับ โดยเฉพาะไอ้ตัวบิโดที่ไป เฉพาะไอ้ตัววิดีโอตัวนี้นะครับ ซึ่งขออนุญาตแถมเป็นข้อมูลจริง ๆ ว่าแสนยานุภาพของทรสหรัฐเขาเนี่ยเขาเหนือกว่าจริง ๆ อันนี้ไม่ได้มาบลัฟกันนะครับ ไม่ได้มาปรามาสกัน แต่สิ่งที่สหรัฐได้ดีพลอยกำลังเข้าไปในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยบกเรืออวกาศนะครับ อากาศ บกนะครับน้ำและใต้น้ำ เพราะใช้เรือดำน้ำไงไอ้ตัวบิโดที่ใช้เรือดำน้ำ วันนี้เราเห็นที่ในจอเนี่ยนะครับ มันคือสิ่งที่เราเห็นที่น่ากลัวก็คือไอ้ที่เราไม่เห็น ไอ้ที่เราไม่เห็นคืออะไรฮะ ข้างบนเนี่ยนะครับ อธิบายคุยกันสนุกมันมีตาทิพย์อยู่ทั้งหมดนะครับ เห็น ดาวเทียม ดาวเทียมแต่สูงกว่าดาวเทียมไปอีก สหรัฐเนี่ยเพิ่งเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งตั้งหน่วยบัญชาการใหม่นะครับ ชื่อ Space Command ดูแล อวกาศ ตัวเลขที่ผมจำไม่ผิดนะครับ คือ 300 กิโลเมตรขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีลูกตา ดูอยู่ทุกที่นะครับ ดักอัดเสียงที่ใครพูดอะไรยังไงแม้กระทั่ง walkie talkie ฮะ มันถูกเก็บเป็นข้อมูลไว้ และแถมสุดท้าย ไอ้ที่มันกบดานอยู่ใต้ทะเลโอ้น่ากลัว นี่คือสิ่งที่เราไม่เห็นเอาละครับ งั้นก่อนที่จะไปที่อาจารย์จานะอีกนิดหนึ่งคราวนี้อิหร่านก็บอกว่าเราสามารถที่จะคุมช่องแคบฮอร์มุสได้ 100%นั่นหมายความว่าเรือผ่านเข้าออกไม่ได้ ยกเว้นถ้าเขาให้อนุญาตถึงจะไปได้นะ แต่เขาบอกตอนเนี้ยเรือน้ำมันไม่ต้องคิดเลยที่จะผ่านเข้าออก ถ้าใครฝ่าฝืนยิงเผา เอาละครับ พูดอะไรก็พูดได้ นะครับ เดี๋ยวรอพิสูจน์กัน เพราะทรัมป์ก็บอกต่อมาทันทีว่าเอ้ยทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวเรือที่จะผ่านทั้งหมดแทงเกอร์เรือสินค้า เดี๋ยวเรือรบสหรัฐจะเอสคอร์ตให้ คือจะประกบไปให้นะครับ หรือจะให้การคุ้มครอง หมายความว่าอาจจะยิงลงมาจากฝั่ง อาจจะใช้โดรนใช้ทางอากาศควบคุมให้คุ้มกัน เอาเป็นว่าขณะนี้รอการพิสูจน์อยู่ แล้วใครจะไปกล้าล่ะครับ เหตุผลที่เรือน้ำมันอาจารย์จ๊ะที่เขา ครับ ไม่ยอมไม่กล้าผ่าน เพราะว่าบริษัทประกันของพวกเรือน้ำมันเหล่านี้บอกเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยเราไม่รับประกันแล้วนะ ไม่ประกันนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราไม่ประกัน แล้วก็ทำให้เรือเขาไม่กล้าเข้าเจ้าของเรือนึกออกไหมฮะเขาบอกไม่กล้าเข้าไม่กล้าผ่าน ครับ แต่สหรัฐบอกเอางี้แล้วกันนอกเหนือจากบอกว่าจะใช้เรือคุ้มกันใช่ไหมครับ ครับ อเมริการัฐบาลอเมริกาบอกว่างั้นเราประกันให้ อ่าเอาละครับ ไอ้นี่ยโอ้โหมันจะประกันได้นานแค่ไหนอะครับ ทรัมป์เขาก็ใจดีนะครับ อ่ะ ได้พูดตรงนี้ออกมา แต่ผมยังไม่เห็นเรือลำไหนไปเลยนะครับ รอดูอยู่ กล้าดูอยู่ ว่าใครจะเป็นลำแรกนะครับ คราวเนี้ยมันก็เลยทำให้อุปทานของน้ำมันเนี่ยมันแน่นอนช็อตคุณผู้ชมเราเคยคุยเรื่องนี้มาแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ครับ แต่ตัดภาพมาที่ประเทศไทยอาจารย์จ๊ะ ครับผม คือรัฐบาลก็ยังไม่นิ่งเนาะ
ก็ นิ่งแล้ว มัน นิ่งแล้ว ความยังไม่นิ่งความหมายคือของผมคือ ฮะ มันยังไม่ชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ยพรรคการเมืองไหนจะได้เป็น ครับ รัฐบาลใครจะเป็นรัฐมนตรีอะไร ชัด ยัง เจ ไง นแล้ว ยังไม่ รอแอคชั่นอย่างเดียวนี่เดี๋ยวผมจะพูดต่อ ยังไง อ้าว ชัด คือตอนนี้นะ ฮะ การเมืองไทยกับ ฮะ อเมริกัน ครับ เหมือนกันเดะ เหมือนกันในมิติไหน เอารู้ไหมใครใหญ่ สหรัฐ เมื่อวานนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมย่อมาการเมืองภายในประเทศของอเมริกันกับเรา ครับ เมื่อวานนี้สภาซีเนต อืม มีความพยายามที่จะจำกัดอำนาจประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ถูกครับ สุดท้ายแล้วเอาอยู่ไหมครับ เอาไม่อยู่ ไม่อยู่ครับ เพราะนั้นกลไกทางการเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกาวันนี้ใครจะด่าทรัมป์ยังไง แต่ตัวแทนของประชาชนชาวอเมริกันนะครับ ที่เรียกว่าสภาสูง ซึ่ง Senate เขามาจากการเลือกตั้ง Senate สภา เขาบอก วุฒิสภา กูจะแบ็กอัพประธานาธิบดีของกูมึงมีปัญหาไหม อืม แบบเดียวกับประเทศไทยวันนี้พักสีน้ำเงินคุมเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แบบเดียวกันเป๊ะ อืม รู้ไหมใครใหญ่ อเมริการู้ไหมว่าทรัมป์ใหญ่ อืม ประเทศไทยรู้ไหมครูใหญ่ เอ้ยใครใหญ่ นี่แบบเดียวกันก๊อปปี้กัน อ้าว อย่างที่ไม่ต้องนัดกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า การเมืองนะครับที่บอกว่าทรัมป์คุมสภาพไม่ได้ อืม ผมบอกว่าทรัมป์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า อย่างน้อยที่สุดในตอนนี้ไม่จริงว่ะ เพราะตอนแรกข่าว เพราะเรามีข่าวบอกว่า อ่ แหมสมาชิกสภาของสหรัฐไม่เอากระทำเกิดความแตกแยก ถูก ผมไม่สนใจใครแยก ใครให้ข่าว ผมสนใจเสียงโหวต สุดท้ายเขาโหว เสียง ต โหวตออกมาเอาทรัมป์ไม่อยู่ ก็แปลว่าวันนี้นะครับในทางการเมืองสหรัฐอเมริกาแบ็กอัพทรัมป์เต็มที่ ในทางการเมืองนะ เพราะฉะนั้นไอ้ใครที่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปติดลมแบบสงครามเวียดนามสภาไม่เอาด้วย ตอนนี้ยังครับ ตอนนี้ยังอนาคตข้างหน้าอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ยังก่อน เพราะนั้นตอนนี้ในทางการเมืองนะครับ นายกอนุทินกับทรัมป์ก็เหมือนกันได้ไฟเขียว เพราะอะไรครับ เดินหน้า เขาได้ ต่อ ความชอบธรรมจากการเลือกตั้งครับ อืม ใครจะบอกว่าเป็นการเลือกตั้งแบบไหนก็แล้วแต่ ครับ แต่พลังของที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยอำนาจในการตัดสินใจอนาคตประเทศเนี่ยมันสูงแบบนี้ อืม ผู้นำเป็นยังไงประชาชนในชาติก็ต้อง ยอมรับไป ก็ต้องยอมรับฮะเพราะเราเลือกของเราเอง อืม เพราะฉะนั้นผมอยากจะรีวิวตรงนี้ก่อนว่า ครับ เราเสพข่าววันนี้เนี่ย ครับ นะครับ ผมเห็นครับเอาละเรื่องแสนยานุภาพ อืม ทางทหารเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาวุธ ครับ แต่ในเรื่องสัญญะทางการเมืองแล้วก็ใครจะกล้าปฏิเสธไหมครับว่าวันนี้เนี่ย อืม สภาอเมริกันไม่อยู่ข้างทรัมป์ก็เสียงโหวตมันชัดน่ะ อืม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อืม ผมก็ต้องบอกว่าวันนี้นโยบายทางการเมืองของสหรัฐวันนี้เดินหน้าลุยเต็มที่ เพราะนั้นอย่าได้แปลกใจครับ ไม่มีหรอกครับ คุณจะมามนุษยธรรมอะไรกันในภาวะแบบนี้ ก็แสดงว่าถ้าสภาเซเนตเขา ผม เห็น จะ ด้วย บอก ทรัมป์ ว่า ก็ต้องลุยต่อใช่ไหม ไอเรือรบที่จะถูกยิงนะ มันจะไม่ใช่ลำสุดท้าย มันจะมีแต่จะโดนยิงเพิ่มมากขึ้น จริงไหมฮะ ถูกต้องครับจันจะข้อมูลเป๊ะนะครับ อ่า ตรงนี้ ถอนไปนิดนึง อ่าฮะ สิ่งที่สสของเดโมแครตนะครับ ครับ เคยออกมาบอกว่า เฮ้ย ทรัมป์คุณไม่ได้ขออนุญาตสภานะ อืม คุณไปทำเนี่ยสงครามเนี่ย ผิดกฎนะ ผิดกฎนะ ผิดรัฐธรรมนูญ อ้าวเราก็คอยดูนะครับ เอาละการเมืองอเมริกันเป็นยังไง และในที่สุดเนี่ยเมื่อถึงเวลาต้องโหวตอย่างที่อาจารย์จะพูดนะครับไอ้สังคมในการเมืองอเมริกันเนี่ยเมื่อยังไงก็แล้วแต่ถ้าอเมริกาได้ประโยชน์แล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะโหวตให้กัน อืม เท่ากับว่าขณะนี้เนี่ยให้อำนาจให้เสรีในการปฏิบัติกับทรัมป์เต็มที่ไอ้เรื่องขออนุญาตสภาเอาไว้ก่อนเห็นไหม เองลุยไปก่อนอย่างงี้ เองลุยไปก่อน นี่คือเรื่องน่าชมนะครับเรื่องน่าชมเชยสังคมของเขานะครับอันนี้ของเขาอันนี้ซึ่งเขาก็ได้รับสันทานวัดมานะครับ ใช่ แล้วมันเป็นอย่างนั้นมันนับที่มือยก ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพิสูจน์ว่าแล้วของเราล่ะสภาไทยอ่ะ อ่า นะครับเดี๋ยว ซึ่งภายในเดือนนี้ใช่ไหม จะมีการ อ้าว โหวตประธานสภาและรัฐมนตรีแล้ว ก็วันนี้กก นาย ตรับรองสสหมดแล้ว วันนี้คุณอนุทิน โอเค พาภูมิใจไทยไปรายงานตัวหมดแล้ว พูดตรงๆนะ ฝ่ายบริหารเนี่ยพร้อมมาก อืม คำว่าพร้อมมากคือพร้อมที่จะเดินหน้ากระบวนการในการเลือกประธานสภา ฮะ ในการตั้งรัฐบาล ครับ คราวนี้ขาดอีกฝ่ายเดียว อันนี้ผมก็ต้องถามตรงๆนะ ครับ ฝ่ายค้านเพราะว่า
บ้านเราเป็นประชาธิปไตยระบอบรัฐสภา อ่า แม้ว่าฝ่ายบริหารผมจะบอกว่ารู้ไหมครูใหญ่ เรียบร้อย แต่เราก็ต้องการฝ่ายค้านนะครับที่เข้ามาช่วยกันทำงานด้วย ยังไม่รายงานตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเข้ามาท้วงติงมาให้ข้อเสนอแนะ ถ้าฝ่ายบริหารใช้มาตรการอย่างเช่น ราคาน้ำมันแพงอะไรต่าง ครับ ๆ ถ้ามาตรการของฝ่ายบริหารมันไม่เข้าท่า ครับ เราก็ต้องการความคิดเห็นของฝ่ายค้านมาทำหน้าที่ตรงนี้ ครับ ถูกไหมฮะ ฮะ รวมถึงคุณจะตรวจสอบอภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรคุณก็ทำของคุณไป ระบบเราก็จะเดินอย่างนี้คำถามง่ายนิดเดียวทำไมต้องไปรายงานตัววันที่ 9 วัน พ ที่ รุ่งนี้วันที่ 8 ก็รายงานตัวได้ แต่ทำไมไปรอวันที่ 9 เฮ้ย คุณเป็นสสนะเว้ย คุณต้องพร้อมปฏิบัติหน้าที่ 24 ชั่วโมงสิวะ แล้วนี่มันคือจุดสตาร์ทนะ นี่คุณกำลังจะตำหนิฝ่ายค้าน ผมตำหนิทั้งสองฝ่ายสีน้ำเงิน วันนี้ก็ต้องรีบตั้งรัฐบาลนะครับ วันนี้เนี่ยต้องชัดเจนแล้วว่า โอเค ใครเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ใครบ้างแถลงข่าวเลยครับ โอเค เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้ประเทศชาติรอไม่ได้ ได้ครับ ผมเรียนคุณทินนะครับ เรือของอิหร่านออกมาปฏิบัติการในน่านน้ำสากลห่างจากประเทศตัวเอง 2,000 ไมล์ ครับ เราก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่า มึงมาทำไมแถวนี้ ผมก็ต้องถามอิหร่านด้วย โอเค มึงมาทำไมแถวนี้ โอเค เราลองคิดดูว่าถ้ากองทัพเรือไทย ฮะ เอาเรือฟริเกตเรา ออกไป 2,000 ไมล์ทะเล ไปอยู่อีก เอาไปแถวญี่ปุ่นนะ มหาสมุทรอินเดียเนี่ยเอาใกล้ๆพื้นที่เนี่ย อ่า แล้วโดนยิงจมเนี่ยเราก็ต้องตั้งคำถามว่าเอา เราไปทำอะไร แล้วทอรอไทยไปทำอะไร โอเค เพราะฉะนั้น ฮะ ผมถึงบอกว่าประเด็นคือจุดเกิดเหตุน่ะมันไม่ได้ไกลจากภูเก็ตนะครับ ผมบอกให้ พี่แป๊ะก็นึกภาพออกไอ้จุดที่ยิงตรงหน้าน้ำศรีลังกาลองเอาแผนที่มาดูก็ได้ ลากมาเลย ไม่ได้ไกลจากภูเก็ต โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไฟเนี่ยมันมาไหม้อยู่ขอโทษนะ อีกไม่กี่ไมล์ทะเลก็ภูเก็ตแล้ว เดี๋ยวมันก็เข้าหัวเกาะสุมาตราแล้ว ครับ ได้ครับ โอเคครับ อาจารย์จ้า ทั้ง ขออนุญต ฝ่ายสีน้ำเงินและฝ่ายสีส้ม อย่าเชงกันครับวันนี้ อย่า ป เช็ ระกาศตั้งรัฐบาลให้เร็ว เอา สี อย่าง ส้ นี้ มก็เริ่มทำงาน เอาอย่างนี้ เดี๋ยว ครับ ผมจะมีโอกาสถามคุณรังสิมันต์โรม ฮะ ว่าทำไมไม่ไปรายงานตัวทำไมต้องรอวันที่ 9อะไรก็ว่าไป ฮะ เดี๋ยวจะถามให้นะอาจารย์ ครับ จ้า ผม แต่ผมขออนุญาตนิดนึงฮะ ครับ เพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าวุฒิสภาสหรัฐลงมติ 53 ต่อ 47 เสียง สนับสนุนให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เดินหน้าปฏิบัติการทางทหารต่ออิหร่านต่อไปได้ อันนี้คือตัวเลขนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับ เราพูดถึงประเทศไทยเราพูดถึงสหรัฐแล้ว พูดถึงอิหร่านบ้าง ตัวเต็งที่จะเป็นผู้นำคนใหม่ของอิหร่านณตอนนี้เขาบอกว่าเป็นลูกชายของอดีตผู้นำสูงสุดที่ถูกสังหารไป นะฮะก็คือคุณโมจตาบาคามาเนอีลูกชายของคุณอายาตอละอาลีคามาเนอีแล้วก็บอกคนนี้เป็นสายเหี่ยวด้วย ถ้าขึ้นมาเป็นผู้นำคนต่อไป สายเหี่ยวแบบนี้สถานการณ์มันจะไม่จบง่ายๆ ใช่หรือไม่และคำถามสำคัญอีกหนึ่งคำถามครับ ถ้าช่องแคบฮอร์มุสโดนปิดไปอย่างนี้ ราคาน้ำมันในประเทศไทย คุณผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการอยู่นะครับที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะมีโอกาสหรือเปล่าที่เราจะเติมน้ำมันลิตรละ50 บาท 60 บาท 70 บาท ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อครับ กลับมากันต่อนะครับรายการโถมพิเศษในช่วงนี้ครับยังอยู่กับอาจารย์จ้าธนพรศรียากูลนะครับแล้วก็ท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะฮะอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะฮะคำถามต่อไปนี้ถามท่านตรงๆเลยอิหร่านตอนนี้ตัวเต็งที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำคนต่อไป ก็คือลูกชายของอายาตอละอาลีคาเมเนอีก็คือชื่อว่าโมจตาบาคาเมเนอีแล้วเขาบอกคนนี้เป็นสายเหี่ยวซะด้วยเป็นตัวเต็งนะขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วก็สายเหี่ยวแน่นอนฮะก็คงจะดำเนินเจตนารมณ์ของการสู้รบกับสหรัฐแบบเข้มข้นและรุนแรงเพราะเขาเป็นสายเหี่ยวท่านนิพัฒน์มองไงครับ ถูกต้องครับ มันมีช่วงว่างเว้นอยู่นิดนึง ตอนที่คาเมนีอีเสียชีวิต ครับ พร้อมทั้งทีมงานนะครับ ดูรายละเอียดหน่อยนะครับ ผมเองก็มาอ่านที่หลังว่า เฮ้ย ผู้บัญชาการกองกำลังคุดส์นะครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ฮะ ทั้งหมดวันนี้ตายหมดเลยนะ ไปหมดเลย เช้าวันนั้นน่ะ ครับ อิสราเอลเปิดเผยว่าทิ้งไปในเช้าวันนั้นประมาณ 30 ลูก เพื่อให้แน่ใจว่าตายยกหลัง ขอโทษที่ใช้คำนี้นะครับ เอาละครับ มันเกิดสูญญากาศอยู่พักหนึ่ง เราก็ต้องเข้าใจอิหร่านว่าเป็นประเทศที่ปกครองด้วยเหมือนกับตัวบุคคลนะครับ เรื่องที่ผู้นำของเขาเนี่ยคาเมนีเนี่ยนะครับที่เสียชีวิตไปเนี่ยอยู่มา 36 ปี ครับ
ความเป็นตัวตนของผู้นำสูงสุดของอิหร่านเนี่ยเขาคือผู้แทนของพระเจ้า ครับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจการนำพาประเทศและประชาชนชาวอิหร่านทั้งหมดเนี่ยเขาทำในนามของพระเจ้า ครับ นี่คือเราต้องเข้าใจเขาก่อน ใช่ มันไม่ใช่นิติบัญญัติบริหารตุลาการ อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องเข้าใจแก่นแท้ ว่า เป็นยังไง ตัวตนเขาเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นมีการเลือกผู้แทนอินเทอริมคือขั้นกลางเอาไว้นิดนึงก่อน ครับ อาราฟี ครับ นะครับซึ่งอาราฟีก็แทบจะไม่ยอมปรากฏตัวเลย วันนี้นะชื่อใครเนี่ยไม่มีใครกล้าปรากฏตัวนะครับ เพราะ กลัวจรวดลง อืม นะครับเอาทีนี้เอาละเช่นเวลามาน่าจะสักไม่ถึง 48 ชั่วโมงเขามีสภาอยู่สภาหนึ่งมี 88 ท่านนะครับสภาผู้เชี่ยวชาญอะไรก็ไม่รู้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็เต็งคัดกันมา ในที่สุดเนี่ยนิ้วมันมาชี้ไปที่เนี่ยครับมอชตาบาเนี่ย มุสตาบา ซึ่งเป็น ครับ ลูกขณะนี้อายุ 54 หรือ 56 อะไร ค เนี่ รั ย บ การเลือกตัวคนนี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นสายเหี่ยว ครับ ซึ่งขอเดินตามรอยเท้าพ่ออมันคือการบ่งบอกว่าสภาของอิหร่าน ทีมผู้ปกครองทั้งหมด ต้องการให้ท่านผู้นำคนนี้นำเราไปสู่การต่อสู้ ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ครับ เพราะว่าถ้าได้อีกคนอื่นมา ซึ่งอาจจะมีแนวที่ว่าพิราบกันแล้วกัน หรือว่าแนวที่ยังดูไม่ออกไอ้นั้นก็ว่ากันไป ก็เราก็จะมองที่ทางออกเลย แต่เมื่อถ้าเป็นคนนี้เนี่ยคนนี้จะสั่งรบนะครับเพราะฉะนั้น สายเหี่ยว สายเหี่ยว ซึ่งก็ทำให้เราประมาณการเห็นได้ว่าเฮ้ยเขาจะไม่คุกเข่านะครับ ซึ่งมีคนประกาศมาแล้วว่าอิหร่านเองจะไม่คุกเข่าต่อสถานการณ์นี้นะครับจะ ไม่ยอมว่างั้น ไม่ยอม เถอะ แพ้ ไม่ยอมว่างั้น ไม่ เถอะ ยอมแพ้เพราะฉะนั้นมันก็ได้คำตอบมาหนึ่งข้อว่าเฮ้ยเขาไม่พร้อมที่จะเจรจานะ และเขาพร้อมที่จะสู้ แต่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนะฮะอาจารย์จ๊ะท่าน ครับผม เอกนิพัฒน์ครับอย่างนี้ฮะก็คือเมื่อวานนี้ อ่ะ นะฮะวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมานะครับท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านประจำประเทศไทยนะครับท่านดรนัทเซเรดินไฮดารีนะครับท่านได้แสดงทัศนะต่อสถานการณ์ความขัดแย้งกับสหรัฐนะครับโดยหวังให้นายกรัฐมนตรีของไทยนี่แหละครับช่วยผลักดันให้สหรัฐยุติสงครามเพื่อป้องกันผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนหน่อยครับเชิญครับ These are clear instances of war crimes and crimes against humanity, and urgent action of the United Nations is required to seize the same and bring to justice the perpetrators. I know that His Excellency Mr. Onutin is a very professional politician. I hope that he has mentioned to the U.S. ambassador that the United States and Israel should stop this war. ก่อนที่จะไปที่อาจารย์จ๊ะวิเคราะห์การเมืองไทยแล้วก็บทบาทของท่านอนุทินในสถานการณ์แบบนี้นะครับท่านนิพัฒน์ครับเอาอย่างนี้ ท่านบอกว่าถ้าสมมติผู้นำคนใหม่เป็นสายเหี่ยวจริงใช่ไหมฮะต้องการสารต่อเจตนารมณ์ของการต่อกรกับสหรัฐต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ครับ แล้วท่าทีของท่านเอกราชทูตพูดมาเหมือนกับว่านะฮะเหมือนกับว่าผมไม่ได้ไปจัดท่านนะฮะแต่เหมือนกับว่าเอ๊ะอยากจะต้องการหาทางออกแบบสันติใช่หรือไม่ ที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ มันเป็นการแบ่งบทกันเล่นนะครับในสถานะวิกฤตทางเนี้ยนะครับกำลังรบก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป ครับ แต่เอกอัครราชทูตนี่ครับคือหน้าที่ของเขา และพูดแบบเนี้ยทูตอิหร่านที่อยู่ในประเทศต่างๆ ผมก็เชื่อว่าพูดแพทเทิร์นเดียวกันนะครับมันคือการแสดงท่าทีที่ให้สังคมโลกเข้าใจเขาเรียกร้องความสันติภาพนะครับให้หยุดยิงพูดแบบเนี้ยนะครับมันเป็นหน้าที่ของเขา อ๋อ ที่จะต้องพูดแบบนี้ เป็นบทบาทของ เป็น ท่าน บ ทู ท ต บาทของเขา ซึ่งเป็นบวกนะครับแถมทิมนิดหนึ่งแถมทินนิดหนึ่ง เชิญครับท่าน สำหรับไทยกับอิหร่านเนี่ยอยากบอกทุกท่านนะครับที่ชมรายการตรงนี้อยู่เนี่ยเรามีความสัมพันธ์กันมาเนี่ย420 ปีนะครับ ใช่ ไทยกับอิหร่าน ครับ ครับ เป็นอะไรที่พิเศษไม่รู้จะพูดยังไงพ่อค้าชาวเปอร์เซียแล่นเรือมาแล้วเข้าไปที่อยุธยานะครับ แล้วก็มารับราชการนะครับ สนองพระเดชพระคุณ ครับ เพราะว่าเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องการค้าขาย มีความรู้ในเรื่องคณิตศาสตร์ทำบัญชีเป็นล่องเรือเป็นมีความรู้ต่างๆ เข้ามาทำงานให้กับสถาบันกษัตริย์ในอยุธยา ครับ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจ คนนั้นนะครับ ชื่อเอาละแป๊บเดียว นึกไม่ทัน
ไม่เป็นไร ใน ครับ ที่สุดตำแหน่งที่สูงที่สุดเนี่ยเขาคือจุฬาราชมนตรีคนแรกของแผ่นดินสยาม 420 ปีแล้วเชคอามัด เชคอามัด ครับขณะนี้หลุมศพท่านเนี่ยอยู่ที่สถาบันราชภัฏที่อยุธยาคือจะพูดอะไรกันเนี่ยนะครับเราก็เข้าใจกันว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันหมดนะกับสหรัฐนะครับแล้วก็อิหร่านเมื่อวานนี้ผมถือว่าท่าทีตรงนี้ซอฟต์มากนะครับแล้วก็เราก็ตามดูอยู่ มันก็เกิดความเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกันพอสมควรตรงนี้ครับ จริงๆผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครปรารถนาที่จะให้มันมีสงครามหรอกนะครับไม่มีใครปรารถนาให้จะมีความขัดแย้ง ครับ แต่บางทีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้พอหลีกเลี่ยงไม่ได้ปุ๊บสุดท้ายท้ายสุดแต่ทางออกจะเป็นยังไงตรงนี้มากกว่า ครับ ว่าเราจะไปยังไงต่อถูกต้องไหมครับ ครับ อ่ะท่านเอกท่านทูตท่านก็พูดชัดเจนว่า ครับ ท่านอนุทินนะฮะหวังว่า ครับ ด้วยความที่ท่านก็เป็นคนที่มีทักษะมีความสามารถในการ ครับ เจรจาในการพูดคุยก็ท่านก็ฝากสารมาถึงท่านอนุทินนะ ฮะ ท่านทูตบอกว่ายังไงก็อาจจะ ครับ ฝากสารไปที่ท่านทูต ครับ สหรัฐประจำประเทศไทย ครับ ว่าไอ้สงครามนะกับอิสราเอลกับ ฮะ สหรัฐที่มาถล่มอิหร่านเนี่ยมันอาจจะ ครับ ต้องหาทางยุติกันแบบสันติหรือเปล่าอา ครั จา บ รย์ ผม จ๊ะ ก็เป็น อาจารย์จ๊ะมองบทบาท ก็ ของท่านอนุทินยังไงตอน ถ้า นี้ คุณอนุทินทำได้อย่างนั้นเนี่ยรางวัลโนเบิลไพรส์เนี่ยไม่หนีไปไหนหรอก ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ แต่โจทย์ก่อนที่คุณอนุทินเนี่ยจะไปทำหน้าที่นั้นเนี่ยวันนี้ก็ต้องถามก่อนในทางกฎหมายเนี่ยคุณอนุทินทำได้หรือเปล่า คุณอนุทินยังเป็นนายกในรัฐบาลรักษาการ ยังไม่สามารถที่จะ รัฐธรรมนูญไทยเขียนว่าไง รัฐธรรมนูญไทยเขียนว่าในช่วงรัฐบาลรักษาการเนี่ยห้ามผูกพันประเทศ ครับ ไม่ว่าเรื่องไหนทั้งนั้น ครับ นี่ผมเอาแล้วเรื่องนี้มันเป็นนโยบายสำคัญนะครับ เพราะนั้นผมถึงบอกว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบผลการเลือกตั้งครั้งนี้ กระบวนการตรวจสอบผลการเลือกตั้งทำไปเลย ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ถูกทำไปเถอะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ครับ เราได้เห็นแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับมิตรสหายซึ่งมีประวัติศาสตร์คู่กับประวัติศาสตร์ประเทศของเรามายาวนานที่พี่แป๊ะบอก 400 ปีเนี่ยเขาก็เห็นว่าเฮ้ยศักยภาพผู้นำของเราเนี่ยน่าจะมีบทบาทในการคลี่คลายสถานการณ์นี้ได้ เพราะนั้นในเมื่อเพื่อนของเรามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของประเทศของเรา ครับ ผ่านตัวผู้นำของเราเนี่ย ครับ สิ่งที่จำเป็นตอนนี้ก็คือว่าเฮ้ยทำกระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งมันยังคาราคาซังอยู่ทำให้มันเรียบร้อยซะเราจะได้เล่นบทบาทนี้ได้ และบทบาทนี้มันไม่ได้เป็นประโยชน์แค่อิหร่านกับอเมริกานะครับ ครับ เอาเข้าจริงผลลัพธ์เนี่ยมันคือประโยชน์ของคนไทยทุกคนนะครับผมถึงบอกไงไอ้เรือยิงตอร์ปิโดมันห่างจากภูเก็ตไม่กี่ร้อยกิโลนะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมถึงได้เรียนย้ำนะครับว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยผมบอกเลยว่าพรรคสีน้ำเงินวันนี้คุณอนุทิน เงื่อนไขที่คุณอนุทินต้องการเนี่ยกกตครบหมดแล้ว เพราะคุณอนุทินบอกว่าให้ รับร ก อง ก ก่อน ตประกาศรับรองผลก่อน กระบวนการในการจัดตั้งรัฐบาลขั้นที่ 2 3 4 5 มันจะตามมา มันจะตามมา แต่วันนี้เนี่ยนะฮะผมก็ต้องเรียนไปทางพรรคสีน้ำเงินว่ามันจะช้าไม่ได้นะครับท่านบอกคือเสียงท่านเนี่ยขาดลอยอยู่แล้ว ท่านจะเอาพรรคไหนมาร่วม มันจะมาลังเล มันจะมาเอาขอโทษนะ เอาพรรคนี้ ไม่เอา เอาไว้ พรรคนั้น คานพรรคนี้ อ่า ดึงการตัดสินใจออกไป ผมคิดว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนอาจจะเข้าใจนะครับและเข้าใจว่าโอเค การเมืองมันก็เข้าใจกันได้นะครับเรื่องของการจัดสรรอำนาจจัดสรรกระทรวง แต่วันนี้เนี่ยนะครับราคาน้ำมันจะขึ้นวันไหนก็ไม่รู้ กองทุนน้ำมันเราในช่วงรัฐบาลรักษาการเนี่ยถามว่าถ้าเงินมันหมด รัฐบาลรักษาการปัจจุบันถ้ายังอยู่ในสถานะนี้นะคุณจะเอาเงินจากไหนมาเติมมันติดล็อกกันไปหมดนะครับค่าครองชีพค่าน้ำค่าไฟกระทั่งค่าข้าวแกงมอเตอร์ไซค์พี่วินมอเตอร์ไซค์เราเดือดร้อนกันหมด เพราะฉะนั้นนะครับผมถึงเรียนว่าฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยก็ต้องเร่งรัดตรงนี้เอาเหลี่ยมทางการเมืองเนี่ยเอาไว้ใต้โต๊ะก่อน วันนี้ต้องทำงานนะครับเพื่อประโยชน์ของชาติก่อน รีบจัดตั้งรัฐบาล ถูก รีบ ขณะ โหวต เดียวกัน ประธานสภารีบโหวตนายก ฝ่ายค้านก็ต้องรีบทำหน้าที่ ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยวันนี้นะถึงผมจะบอกว่ารู้ไหมใครใหญ่สีน้ำเงินเป็นคนกำหนด แต่เราก็มีฝ่ายค้านที่เข้มแข็งเพราะมีเสียงตั้ง120 เสียง และบรรยากาศแบบนี้นะครับที่เราต้องการฝ่ายค้านที่เข้มแข็งมาทำงานคู่ขนานกันนะครับบางประเด็นเป็นผลประโยชน์ของชาติก็ ครับ ร่วมมือกัน ครับ นะครับแต่ประเด็นไหนที่มันทักท้วงกันก็ฟาดกันให้เต็มที่
นะครับเพราะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ผมคิดว่าสิ่งที่เราจะต้องจำเป็นที่สุดในขณะนี้คือเรื่องนี้ งั้น นะ นะ ค ค รั รับ บงั้นผมถามต่ออาจารย์ ค จ๊ะ รับ โอเค อันนี้มิติทางการเมือง เดี๋ยวผมจะได้ถามคุณรังสิมันต์โรมด้วยนะว่าสุดท้าย ครับ ทำไมต้องเลือกที่จะดีเลย์ในการที่จะไปรายงานตัว คือ นะครับ เขาอาจจะไม่ได้ดีเลย์นะ เพียงแต่ว่าขอ ไม่ว่า เหตุผลว่า ถ้าจะเลื่อนการรายงานตัวเนี่ยจากวันจันทร์ที่ 9 มาเป็นวันศุกร์ที่ 8 เนี่ยมันเกินความสามารถหรือเปล่า ถึงขยับขึ้นมา คือผมทราบดีครับ เดี๋ยวก็จะมีคำอธิบายว่าไม่เป็นไรครับ เพราะอีก 15 วันรัฐธรรมนูญกำหนดขั้นตอนอยู่แล้วผมเข้าใจ แต่มันเป็นการแสดงความกระตือรือร้นในฐานะท่านเป็นสมาชิกรัฐสภา เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ครับ ในเมื่อวันนี้เนี่ยนะครับประเทศชาติของเราเนี่ยได้รับผลกระทบแน่ๆอย่างน้อยราคาน้ำมันขึ้นแน่นอน แสดงว่าอาจารย์จะมองว่าเอาอันนี้การเมืองวางไว้ก่อนนะครับ ผมขอมาต่อที่ราคาน้ำมันหน่อยพูดถึงราคาน้ำมันขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ ขึ้นอยู่แล้วครับ 15 วันตรึงไว้ แต่ ดีเซล ขึ้นยังไง 15 วัน เนี่ยนะครับ ผมก็ต้องเรียนย้ำนะ ขึ้นยังไงก็ยังดีกว่าไม่มีใช้นะครับ อันนี้มันต้องขึ้นแน่ แล้วอาจารย์จะคิด ๆก็ ว่า อย่างที่พี่ มันจะขึ้นเท่าไหร่ แป๊ะบอกว่าเรือยังไม่กล้าผ่านช่องแคบพอมุดสักลำเดียว อ่า นะครับแต่สหรัฐอเมริกาก็กำลังเดินเกมอยู่ ครับ ซึ่งผมไม่รู้หรอกนะว่าใครจะเชื่อหรือเปล่าที่บอกว่ามีการรับประกันยังมีเรือรบไปคุ้มกัน อันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าผมก็ไม่ใช่คีดแฮกเซต โอเค นะฮะแต่ดูจากข่าวอเมริกาก็กำลังใช้กลยุทธ์นี้คราวนี้ผมย้อนกลับมาที่ผู้นำอิหร่านนิดเดียว โอเคสั้น ผมไม่ได้มีประเด็นเรื่องใครเป็นผู้นำอิหร่าน เพราะนั่นเป็นสิทธิอันชอบธรรมของอิหร่าน ๆ ครับ แต่แค่บอกว่าไม่ว่าใครจะเป็นผู้นำเนี่ยนะครับ ครับ ตอนนี้มันเป็นหน้าศึกหน้าสงคราม อีกข้างหนึ่งเนี่ยคุณก็รู้อะทันทีที่อิหร่านจะเลือกผู้นำใหม่ทั้งทรัมป์ทั้งเนทันยาฮูบอกว่าจะเป็นใครไม่รู้ ใครเป็นผู้นำใหม่ก็หวาดเสียวทุกราย อืม ก็แสดงว่าปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในรอบนี้อะมีทุกมิตินะครับสไนเปอร์รอบสังหารอะไรมา ทิ้ ค ง รบ ระเบิด ชุเต็มแม็กซ์ไม่สนกฎกติกาใด ๆ ทั้งสิ้น โนสนโนแคร์ แล้วมันจะไปจบที่ยังไง ในมุมของอาจารย์จะสั้นๆนิดเดียวจะได้ ก็ ลับไปที่ท่าน ด้วย นิพั ศั ฒน์ กยภาพทหารด้วยไฟเขียวที่ทรัมป์ได้จากวุฒิสภา ก็ต้องเดินหน้าถล่มฮะ อ่า ที่พูดเนี่ยผมไม่ได้บ้าสงครามนะ แต่ผม ครับ พูดตามเนื้อผ้าขณะนี้ว่า ครับ แมนเดตของวุฒิสภาเนี่ยมันทำให้ทรัมป์เนี่ยนะครับยังสามารถนะครับเล่นเกมนี้ได้นะครับจนกว่าแมนเดตจะเปลี่ยนไป โอเค ซึ่งถ้าพูดถึงเสียงนะครับ เสียงของแมนเดตเนี่ยฝ่ายอิหร่านก็ต้องไปรณรงค์ในแผ่นดินอเมริกา คุณจะล็อบบี้จะอะไรกันก็สุดแท้แต่ ครับ เพื่อทำให้แมนเดตนี้มันเปลี่ยน โอเค นะครับแต่ถ้าแมนเดตยังเป็นเสียงอย่างที่คุณเล่า บอกตัวเลขไปเมื่อกี้ 53 ทรัมป์ก็ต้องจัดเต็ม อย่างนี้อาจารย์จ้าบอกราคาน้ำมันขึ้นแน่ ครับ ท่านนิพัฒน์คิดว่ามันจะขึ้นมากน้อยแค่ไหนเอาทุกคนมองว่ามันขึ้น ท่านมองว่ามันขึ้นถูกต้องไหมฮะราคาน้ำมันหลังจากนี้ ผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับ แต่ก็เห็นว่าเอ้ยวันก่อนนายกอนุทินสั่งแล้วให้ตรึงราคาดีเซลไว้ 29.94 นะครับเป็นเวลา 15 วัน ใช่ ขณะนี้ผ่านมา 2 วันแล้วเหลือ 13นะเหลือ 13 วัน อืม เอาเป็นว่า เอาตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะไปเติมเหมือนกันนะครับหลังจากนี้ส่วนนะครับราคาโลกเนี่ย อ่ะ ดูจากทีวีบ้างอะไรบ้างก็เห็นว่ามันขยับขึ้นกันแล้ว แต่ดูองค์ประกอบนิดนึง ครับ โรงงานกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในซาอุดีอาระเบีย ครับ นะครับขณะนี้ถูกจรวดของอิหร่าน ลงแล้ว แล้วปิดทำการ แล้วปิดแล้วโรงที่สองนะครับระดับโลกที่อยู่ในคูเวตจรวดของอิหร่านลงแล้ว ก็ปิดแล้วเอาละครับไอ้ดีมานซัพพลายเนี่ยมันเป็นอะไรอัตโนมัติอยู่แล้ว ผมก็เชื่อว่ามันเป็นไปตามนั้นนะครับแล้วเอาเป็นว่าวันนี้เราเอา 10 วันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับที่เหลือเอาตรงนี้ก่อน 29.94 นี่แล้วผมเชื่อว่ามันก็จะต้องเป็นไปตาม กลไกตลาด กลไกตลาด อย่างนี้คุณผู้ชมขออนุญาตพักสั้นๆ ครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์กันต่อพูดคุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะได้ถามคุณรังสิมันต์ด้วย ว่าตกลงทำไมไม่ไปรายงานตัว ไม่ ก่อนหน้านี้ ขยับขึ้นมาเร็วหน่อยได้ไหม ทำ อย่างน้อยมันเป็นการแสดงความกระตือรือร้น เดี๋ยวมา นะค ฟั รั ง บ คำตอบจากคุณรังสิมันต์โรมนะครับแล้วเดี๋ยวเราวิเคราะห์กันต่อสุดท้ายสุดท่านนิพัฒน์มองว่าเกมเนี้ยสงครามเนี่ยมันจะยืดเยื้อนานแค่ไหน แล้วเราจะต้องได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวอาหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด
กลับมากันต่อนะครับตรงไปเทียนในช่วงนี้ครับอยู่กับท่านนิพัฒน์ทองเล็กนะฮะรวมถึงอาจารย์ธนพรศรียังกูลนะครับอาจารย์จ๊ะนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอบคำถามอาจารย์จ๊ะก่อนว่าไอเรือของอิหร่านเนี่ยทำไมไปอยู่แถวๆใกล้ๆศรีลังกาอย่างนี้ฮะมีข้อมูลจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของศรีลังกานะครับ ครับ ท่านวิจิตราเฮรัตนะฮะท่านบอกว่าเรือรบของอิหร่านลำนี้เนี่ยกำลังเดินทางกลับจากพิธีสวนสนามกองเรือนานาชาติประจำปี 2026 ณ เมืองวิสาขาปัตตนมทางตะวันออกของประเทศอินเดีย เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีประเทศเข้าร่วมทั้งหมด 74 ประเทศนะฮะ 74 ประเทศเข้าร่วม ซึ่งรวมถึงสหรัฐและอิหร่านครับ ในเวลาต่อมากองทัพเรือของศรีลังการับแจ้งว่าเรือลำดังกล่าวเนี่ยเกิดประสบอุบัติเหตุ ทางศรีลังกาก็เลยส่งเรือและเครื่องบินของรัฐบาลเข้าไปปฏิบัติการช่วยเหลือ สุดท้ายคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องที่เป็นข่าวแล้วนะครับก็มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยๆเนี่ย87 ราย แล้วก็มีผู้ที่รอดชีวิต 32 ราย แต่ลูกเรือทั้งหมดเนี่ยคือ 180 นายนะที่อยู่บนเรือลำนี้นะครับ เพราะฉะนั้นยังมีจำนวนหนึ่งที่สูญหายไป ครับ นี่คือเหตุผลทำไมเรือลำนี้ไปอยู่ตรงนั้นนี่คือเขาอธิบายแบบนี้นะฮะอาจารย์ ครับ จานนะครับข้อเท็จจริงยังไงเดี๋ยวก็ต้องมีการตรวจสอบตรวจทานกันต่อไป ครับ คำถามต่อมาครับท่านนิพัฒน์เอาแบบตรงๆเลยท่านนิพัฒน์คิดว่าการรบครั้งเนี้ยจะยืดเยื้อไหมฮะเวลาผมพูดยืดเยื้อผมหมายถึงว่าหลายๆเดือนเป็นปีอย่างนี้นะฮะ โอเคครับ สิ่งที่ทรัมป์ได้พูดเมื่อ 24 ชั่วโมงที่แล้ว ครับ บอกว่าไออาวุธมหาปลัยของสหรัฐเนี่ยยังมาไม่ถึงโอเคนะครับ แปลว่าสหรัฐเนี่ยเตรียมเผด็จศึก แล้วก็มันคือวันนี้นะครับที่เรากำลังคุยกันอยู่ตอนนี้ ครับ นี่ก็เป็นท่าทีของสหรัฐ แล้วก็ไปพ่วงด้วยท่าทีที่แกเคยพูดไว้ว่า 4 สัปดาห์ไอ้คำพูดพวกเนี้ยเชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับไม่เป็นไรเราก็เอามาคลุกรวมกันทั้งหมด ผมจะเดาได้ว่าสหรัฐก็ต้องการเผด็จศึกอันนี้ให้เร็วที่สุด เพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงมากในวันนี้นะครับ แล้วพอมีข่าวอยู่เช่นกันว่าอาวุธในจำนวนของสหรัฐเนี่ยจำนวนที่มีอยู่ในสต็อกเนี่ยมันก็พร่องไปเยอะพอสมควร ครับ นะครับตรงนี้เอาเป็นว่าตัวเลิกเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากนิดหนึ่ง ครับ แต่มันน่าจะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขอย่างนี้ครับ เงื่อนไขอะไรครับ เงื่อนไขที่ทั้งหมดเนี่ยมันจะจบลงตามที่สหรัฐและอิสราเอลต้องการ คือเปลี่ยนระบอบ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะวันนี้เนี่ยผู้ชนะเนี่ยนะครับผมพูดว่ากำลังกันแล้วกัน หรือว่ากำลังได้เปรียบอยู่ในเรื่องแสนยานุภาพเนี่ยทหารเขาเรียกว่ากำลังเป็นผู้ควบคุมสนามรบ หมายความว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นคนบงการได้หมดนะครับ จะเอาอะไรไงไว้ ทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะอยู่บนเงื่อนไขตรงนี้ตรงที่ว่าสหรัฐกับอิสราเอลจะพอใจแค่ไหน ควบคุมได้หรือไม่ ควบคุมได้หรือไม่ เบ็ดเสร็จได้หรือไม่ ครับตรงนี้เอามันก็จะไปตอบอีกทีหนึ่งเวนนะครับเมื่อไหร่อย่างไร วันนี้เนี่ยดูท่าทีเราต้องคุยกันตรงนี้ให้เข้าใจนะครับว่าคำพูดของเนทันยาฮูเนี่ยที่บอกว่านี่คือ 40 ปีที่เรารอมา มันเป็นเรื่องจริงครับ มันมีความขัดแย้งเขาเคยเป็นเพื่อนรักกันนะครับ อิสราเอลกับอิหร่านเนี่ยแล้วมาแตกคอกันในเรื่องของบทบาททางศาสนาและผู้นำตอนที่เกิดหลังปฏิวัติอิหร่าน 1979 ครับ นี่คือท่าทีของอิสราเอลแล้วก็คงเข้าใจตรงกันว่าเจ้าภาพในการเปิดศึกครั้งเนี้ยมันคืออิสราเอลและสหรัฐ มีคนบอกด้วยซ้ำไปว่าอิสราเอลน่ะคือคนจุดไฟขึ้นก่อน แล้วก็ไปลากเอาสหรัฐมาช่วย แต่อิสราเอลก็บอกเฮ้ยสหรัฐเป็นคนมาชวนผมก่อนนะ เอาละครับ ตรงเนี้ ก็ ย ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร จับมือใครดมไม่ได้ แต่มองจากหน้างานแล้วทั้งหมดเนี่ยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ เราต้องยอมรับว่าอิสราเอลจะนะครับถ้าอิหร่านยอมตามที่ว่านี่โอเค ไม่มีเรื่องของนิวเคลียร์นะครับ มีทีมเข้าไปตรวจนะครับจาก IAEA เข้าไปตรวจแล้วเฮ้ยไม่มีขีดความสามารถที่จะผลิตมิสไซล์อีกนะ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสภาพแทบจะเป็นประเทศสลาดเลย ถ้าเขาทำได้ วันนี้ก็ต้องทำแบบนี้นะครับ แล้วอิหร่านถ้ายอมตามแบบนี้แล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็จะพูดกันรู้เรื่อง กลับมาประเด็นตรงนี้ว่าผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยอิสราเอลจะยืนหนึ่งเลยนะครับ ในภูมิภาคนั้น ไม่มีใครที่จะมาทาบเงาเขาได้อีกเลยแต่เผื่อใจไว้ ทีนี้นิดนึงผมไม่ได้สรุปว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะมีซีโร่ซัมเกมนะครับหมายความว่าโอ้โหแพ้กับชนะไปเลย อิหร่านเขาก็มีเขี้ยวเล็บเขายังมีบริษัทลูกอีก3 บริษัท
มีฮามาสนะครับ มีเฮสบอลเลาะห์มีฮูตี และเพิ่มนะครับว่าวันนี้เนี่ยใครก็ตามที่ศรัทธาในแผ่นดินเกิดของเขา เชื่อในพระเจ้า แล้วก็บอกว่าพระเจ้าสั่งให้ผมลงมืออเรื่องการก่อการร้าย การก่อเหตุอะไรต่างๆ เหล่านี้ นี่คือองค์ประกอบในการคิดครับ ถ้าจะบอกว่าโอเคหยุดยิงเหมือนอเมริกาเอาระเบิดปรมาณูไปทิ้งญี่ปุ่นมาเซ็นสัญญา แล้วหยุดเลย อันนั้นไม่ใช่ ผมยืนยันนะครับ ไอ้คำว่ายืดเยื้อเนี่ยมันจะมีแต่จะไปเกิดที่ไหนอย่างไร มันเป็นเรื่องของความแค้นนะครับ อันนี้ต้องพูดกันตรงๆเพราะลักษณะของความขัดแย้งในภูมิภาคอย่างนั้นนะครับ เรื่องของโลนวูฟ ใช่ ใช่ไหมครับ ไอหมาป่าเดียวดายเนี่ย ที่อ้วกขี้ของอ้วกคนเดียว ไม่ต้องสังกัดองค์กรอะไรเลย เอาระเบิดผูกตัวแล้วเดินเข้าไป สิ่งต่างๆ เหล่านี้เผื่อใจเอาไว้หน่อย ว่าจะมี เผื่ออีกนิดนึงที่ท่านทูตอิหร่านพูดมาเนี่ยผมคิดในเชิงบวกนะครับ อยากจะบอกได้ว่าท่าทีของท่านที่ออกมาแบบนี้เนี่ยท่านก็พยายามจะบอกกับเรา หรือท่านไม่พูดนะครับ แต่เราต้องเข้าใจว่าขอความคุ้มครอง อย่างนี้คุณผู้ชม ผมให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์กันต่อ สแกน QR Code หน้าจอนะครับ ใน YouTube ไปที่ Terror Digital Facebook ไปที่ถกไม่เถียง เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อ วิเคราะห์กันต่อในประเด็นนี้ ครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ มีการเรียกร้องที่สหรัฐแล้วนะครับ ไม่ได้เรียกร้องว่าให้แบบยุติอะไรนั่นคือ ครับ เซเนตเขาโหวตกันไปแล้วนะครับ ฮะ แต่เรียกร้องให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งลูกชาย ครับ ไปรบที่อิหร่าน ครับ แต่ลูกชายยังไม่ไปเพราะเขาบอกว่าสูงเกินกำหนดสูงเท่าไหร่ล่ะมันสูงเกินกว่ากำหนด นี่แหละเป็นแฮชแท็กตอนนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ที่สหรัฐอเมริกาอย่างหนักหน่วง เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติม ครับ ในออนไลน์รวมถึงพูดคุยกับคุณรังสิมันต์โรมด้วยนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านในทีวี ครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดนี้ตรงไปถึงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ อยากมีบ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ กลับเข้ามาครับช่วงออนไลน์ของถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับรับชมทาง Terror Digital นะฮะใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมที่เข้ามาณตอนนี้ยังไม่ได้โหวตให้เรานะรบกวนช่วยโหวตให้หน่อยได้ไหมครับเราอยากทราบความคิดเห็นของท่านนะครับคุณคิดว่าหลังจากนี้ราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นหรือไม่พุ่งแน่นอนไม่พุ่งไม่แน่ใจนะครับโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับอยากทราบความคิดเห็นของคุณผู้ชมณตอนนี้คิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ที่เราติดตามตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับที่มีการโจมตีแล้วก็สังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลนะครับรวมถึงท่านอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะครับอยู่กับเราต่อเนื่องกันยาวๆเดี๋ยวมาพูดคุยวิเคราะห์กันเพิ่มเติมยังมีอีกหลากหลายประเด็นนะครับที่ยังเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ตะวันออกกลางนะฮะรวมถึงตัดภาพมาที่ประเทศไทยเรื่องของการเมืองไทยนะฮะว่าท่าทีของเราควรจะวางตัวอย่างไรนะเมื่อหลายปีก่อนถ้าผมจำไม่ผิดก็เกิดเหตุระเบิดที่สุขุมวิทซอย 71 นะเข้าใจว่ามีการเตรียมการเพื่อที่จะก่อการร้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่เป็นการระเบิด และรู้สึกจะเป็นชาวอิหร่านนะครับไม่ได้บอกว่าโอเคเป็นชาวอิหร่านไม่ดีไม่ใช่เผอิญเขาเป็นสัญชาติอิหร่านนะวันนั้นนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมท่านนิพัฒน์บอกกับผมกับอาจารย์จ๊ะเมื่อสักครู่นี้นะฮะบอกว่ามีข่าว breaking news เข้ามาล่าสุดที่ท่านติดตาม ถ้าเป็นจริงถือว่าเป็นข่าวที่น่าจะบรรเทาเรื่องของราคาน้ำมันได้ประมาณหนึ่งหรือเปล่าเอาข่าวอะไรฮะท่านฮะ เพื่อการตรวจสอบนะครับ เพื่อตรวจสอบร่วมกัน แล้วก็คุณตินก็จะได้ ช่วยกัน เช็คด้วยตรงนี้ ตรวจสอบ มันมี breaking news ที่ออกมาว่าผบกองกำลังปฏิวัติพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน IRGC เนี่ยได้ประกาศมาแล้ว ประกาศ เรื่อง ว่า เรือที่จะผ่านฮอร์มุสไม่ได้ คือเรือสหรัฐ เรือของสหภาพยุโรป และก็เรือของอิสราเอล มันก็คือการผ่อนคลายใช่ไหมครับ แล้วก็ผมก็คิดว่า
ผู้นำของอิหร่านเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดอยากจะหาศัตรูอะไรให้มันมากไปกว่านี้ สรุปแล้วไอ้ช่องแคบฮอร์มุสที่เราพูดคุยกันอยู่บอกว่าเฮ้ยมีการควบคุมแล้วปิดแล้วใครผ่านมายิงใครผ่านมายิงเนี่ยที่สหรัฐต้องบอกว่าโอเค ถ้าเรือน้ำมันจะผ่านเดี๋ยวสหรัฐเนี่ยจะคุ้มกัน ให้ ประกันบริษัทประกัน ครับ ไม่ประกันใช่ไหมสหรัฐ ครับ ประกันให้ ครับ กลับกลายเป็นว่าท่านนิพัฒน์บอกว่าล่าสุดทาง ครับ อิหร่านเป็นคนบอกเอง ครับ บอกว่าเอาอย่างนี้ไอ้ช่องแคบฮอร์มุสที่มันเป็นเส้นทางเส้นเลือดสำคัญของการลำเลียงน้ำมันน่ะเอาเป็นว่าถ้าเรือสัญชาติอเมริกา ครับ เองไม่ต้องมา เรือสัญชาติ EU ครับ นะสหภาพยุโรปเองไม่ต้องมา ครับ สัญชาติอิสราเอลเองไม่ต้องมา แต่ ครับ ถ้าเป็นสัญชาติอื่น อ่า ได้หมด ได้หมด ครับ ความหมายคืออย่างนี้ ถูกต้องครับ ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบนิดหนึ่งตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสร้างสรรค์อิหร่านเองก็บริหารความพึงพอใจของชาวโลกเหมือนกัน เพราะว่าไม่งั้นตัวเองเป็นผู้ร้าย ใช่ นะครับ เพราะว่าน้ำมัน1 ใน 5ของโลก และยังมีแก๊สอีกที่จะต้องผ่าน เพราะฉะนั้นนี่คือการเลือกปฏิบัตินะครับที่ชัดเจน อ่ะข้อมูลเพิ่มเติมนะ ครับ นี่เข้ามาแล้วนะขอบคุณทีมงานด้วยนะฮะอาจารย์จ๊ะนิดเดียวสั้น ครับผม ๆกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านก็คือ IRGC บอกว่าช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่สำคัญข ครั อบ งโลก ปิดกั้นเฉพาะเรือจากสหรัฐอิสราเอลยุโรปและพันธมิตรตะวันตกอื่น ๆ เท่านั้น ฮะ โอเค แล้วคำพูดของท่านนะบอกว่า เราเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า ตามกฎหมายและมติระหว่างประเทศในยามสงคราม สาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน จะมีสิทธิ์ควบคุมการผ่านช่องแคบฮอร์มุสเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะควบคุม และเขาบอกว่า ตอนนี้เรือของสหรัฐอิสราเอลยุโรปและพันธมิตรของตะวันออกอื่น ๆ เองไม่ต้องมา ไม่ต้องผ่าน อืม ที่เหลือผ่านได้ โอเค เข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นะ ครับ เข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นะ นี่คือ ครับ ข่าว breaking news เข้ามาเสริมที่ท่านนิพัฒน์ทองเล็บพูดเมื่อสักครู่นี้ นั่นหมายความว่าเขาไม่อยากจะเป็นศัตรูกับทุกคน แน่นอนครับ เพราะว่าวันนี้เขาก็ต้องบริหารนะครับ เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่ว่าเนี่ยไม่งั้นทุกคนก็จะโกรธและเกลียดเขาหมดนะครับ ผู้ที่ใช้น้ำมันหลักตรงเนี้ยคือจีนนะครับ มันมีญี่ปุ่น มีเกาหลีนะครับที่ใช้ตรงนี้อยู่ แล้วก็อินเดีย เอาเป็นว่าผมเติมนิดนึงนะครับ กายภาพของฮอร์มุสตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้นึกออกกันว่านั่นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะ ส่วนที่แคบที่สุดเนี่ยมันคือประมาณ 33 กิโลเมตร ฮะ นะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดก็ประมาณ 50 กิโลเมตร ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับการเลือกปฏิบัติตรงนี้ที่จะให้ใครผ่านได้ไม่ได้ วันนี้อิหร่านบอกว่าเดี๋ยวอ้วกคุมทีนี้อเมริกาจะทำยังไงนะครับ กับอิสราเอลที่ตัวเองโดนห้ามอยู่ะ แต่ รับ คนอื่นไปได้ คนอื่นไปได้เอาละครับ นี่คือการสร้างประเด็นปมปัญหาให้ แต่ถือว่าเป็นการผ่อนคลายสำหรับประเทศอื่น ครับ ๆ นั่นหมายความว่าอาจารย์จ๊ะถ้ามองในมิติการเมือง ครับ เขาก็ต้องหาพวก ก็เป็นเรื่องปกติฮะ อืม ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกสำหรับผมเป็นผมก็ทำแบบนี้ อืม นะครับ เพราะว่าในสภาวะแบบนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่าอเมริกาเนี่ยเขายังดำรงความมุ่งหมายนะครับ อย่างน้อยที่สุดในระยะสั้นเนี่ยนะครับ ก็คือการเน้นไปที่ยุทธวิธี ครับ นะครับจะระเบิดให้ลาบเพื่อที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในอิหร่าน ครับ สิ่งที่อิหร่านทำอยู่ในขณะนี้ก็คือว่านะครับในทางยุทธวิธียุทโธปกรณ์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นรอง อืม แต่สิ่งที่อิหร่านกำลังจะใช้ก็คือว่าใช้การต่อสู้ทางการเมืองนะครับการต่อสู้ทางการเมืองก็คือว่าเฮ้ยแสวงหามิตรให้เยอะนะครับแล้วจำกัดศัตรูให้น้อยนะครับเพื่อที่จะเอาพลังของมิตรที่เยอะนี่แหละนะครับเอามาเป็นตัวคานกับยุทธวิธีทางการทหารของอเมริกา นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นจะบอกว่าเป็นข่าวดีของเราต้องเฮกันเลยไหม ก็ถือว่าก็พอบ รรเทาได้บาง พอ ครั้ง หายใจ หายใจได้ โล่งในระดับหนึ่ง แต่เชื่อผมเถอะครับในสภาวะแบบนี้เนี่ยแม้นหวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสับผมไม่ได้บอกว่าเราจะไปรบกับอิหร่าน ครับ เพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วเราก็เป็นมิตรที่ดีต่อกัน ครับ เราก็ไม่ไปรบกับอเมริกา ครับ แต่ไอ้ข้างๆบ้านเรานี่แหละ ขณะที่ทั้งโลกเนี่ยไปสนใจนะครับกำลังถล่มเตหะรานกันอะไรกันเนี่ยข้างบ้านเราเนี่ยนะครับ ตัวดี กัม ร พู อบ ชา สา ใช่ ม ไหม นี่แหละรอบสามนี่แหละ กัมพูชาใช่ไหม ทั้งเผาป่าทั้งโน่นนี่นั่นเราก็เห็นอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยผมยังยืนยันว่าวันนี้เนี่ยนะครับท่าทีของอิหร่านออกมาอย่างนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีแน่ๆนะครับแล้วมันจะดียิ่งขึ้นนะครับถ้า
ข้อเสนอของท่านเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำประเทศไทยเนี่ยได้รับการพิจารณานะครับจากรัฐบาลใหม่ ซึ่งควรจะเข้ามาทำงานให้เร็วที่สุดนะครับเพราะนั้นอันนี้มันก็เป็นผลดีกับนอกจากผลดีกับชาวโลกแล้ว มันก็เป็นผลดีกับประเทศไทยด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับไอ้โจทย์ข้างๆบ้านเราเนี่ยนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเราอย่าไปลืมเพราะไอ้ข้างบ้านเราเนี่ยของจริงนะครับ อาจารย์จ๊บเสริมมาที่อาจารย์จ๊บพูดนะฮะท่าน ครับ ท่านอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือเปล่าไม่ ครั แน่ บ ใจแต่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับท่านรองโฆษกกองทัพบก ฮะ นอกรอบนะครับ ครั ถา บ มว่าสถานการณ์เป็นยังไง ครับ เพราะเราก็ไปยุ่งเรื่อง ครับผม อื่นใช่ไหมผมก็ถามคือท่านก็บอกกับผมนะฮะท่านก็บอกว่าตอนเนี้ยคือทุกคนอยู่ในฐานที่ตั้งและไม่ประมาทเลย แล้วก็มีการเติมเข้าใจว่ามีการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะเตรียมการอะไรบางอย่างหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไทยเองเราก็ไม่ประมาทเช่นเดียวกัน ท่านนิพัฒน์มีข้อมูลตรงนี้ไหมฮะเอานี่กลับมาที่ไทยกัมพูชาแล้วนะ โอเค เติมของอาจารย์จ๊ะ คือมันสัมพันธ์กันไง สัมพันธ์กันแน่นอน สัมพันธ์กันจริง ผมชอบอาจารย์จ๊ะก็บอกว่าข้างบ้านเราอะตัว ครับ ดีคำว่าตัวดีมันคือไม่ดีคุยกันให้เข้าใจนะเวลาชมใครว่าตัวดีเนี่ย แปลว่าไม่ดี จริงๆว่าไม่ดีนะครับโอเคกลับมาตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับในทางทหารตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการเสริมความมั่นคงอยู่ตลอดเวลา เราเองเราก็ต้องทำนะครับ ใช่ครับ เอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางเห็นไหมครับ แล้วก็ปรับบังเกอร์อะไรต่างๆ เหล่านี้หน้าที่ใครหน้าที่มันไม่มีการปล่อยนะครับสายกัมพูชาก็ทำในลักษณะนี้ ผมดีใจนะครับที่มีการเปิดประเด็นตรงนี้ขึ้นมา และโฆษกกองทัพบกก็บอกกับเรานะครับเอาเป็นว่า alert นะครับยังตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ครับ สำหรับผมแล้วพูดเสมอว่าสถานการณ์ไว้ใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งหนึ่งที่ชัดที่สุดในขณะนี้เนี่ยลักษณะการก่อกวนด้วยการเผาป่าเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเราได้เห็นละสื่อก็นำเสนอเยอะแยะไปหมดเลย ว่าเอาละมันไม่ได้อยู่ในข้อตกลงนะครับว่าหยุดยิงกันแล้วจะต้องไม่ทำอะไรยังไงเผาป่ามันเป็นเรื่องไฟเกิดขึ้นเองหรือเปล่า โถเขารู้กันหมดนะครับว่าไอ้จุดสันดาบเนี่ยมันมาไม่ถึงนะครับ แกน่ะเผาตลอดแล้วเผาไปเผามาหาควันกลับไปหาตัวเองนะครับ เราก็หัวเราะกัน เอาเป็นว่าก็ยังมีความเคลื่อนไหว ครับ อยู่ตลอดเวลาในลักษณะรบกวนนะครับก่อกวนสร้างความรำคาญอะไรก็แล้วแต่ เอาละครับ เราก็ต้องเผชิญกับมันนะครับ แล้วทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนตลอดในวันนี้เนี่ย ไม่มีนะครับเรื่องที่จะลดลาวาศอก ใช่ นะครับ ใช่ครับ เขาก็ยังเข้มกันอยู่ เอาเป็นว่าทนหน่อยนะครับ เรื่องควันนะครับที่เขาพยายามจะเผาอะไรเข้ามาตรงนี้ เขาพยายามก่อกวนแหละ ก่อกวน แล้ว นะครับ เราไม่ประมาทเพราะว่าเขาจะหาจังหวะ ครับ จังหวะที่เราอาจจะเผลอ อ่า ใช่ไหมอาจารย์จ๊ะเผลอปุ๊บแล้วมัน ๆ ซั ก็ ด แหงอยู่แล้วฮะ มาสร้างสถานการณ์แต่ เอ้า ตอนเนี้ยพี่ใหญ่เขากำลังลบเพราะพี่ใหญ่ไม่รู้ ไอตอนลบกันนี่แหละโคตรน่า กัง โคว ล ตรน่ากังวลเลย อ่า นะครับ อ๋อ คุณเคยได้ยินว่าสมัยก่อนมีศัพท์ในวรรณคดีเรื่องอีเหนา ย่องตอด ย่อง นะครับ ต่อ พฤติกรรมย่องตอด เป็นแบบนี้ ต้องระวังต้องระวัง ต้องระวังฮะแล้วผมเรียนนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ครับ สิ่งที่อันนี้ผมก็ต้องเรียนไปถึงกระทรวงกลาโหมแหละ ซึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะพูดคุยเรื่องกระทรวงกลาโหมในประเทศไทยด้วยนะ ฮะ ว่าตกลง คือ ใครจะเป็นรัฐมนตรี เอาในทางวิชาการ ฮะ วันนี้กระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าก็ต้องฝ่ายวิชาการของกระทรวงเนี่ยก็ต้องติดตามรูปแบบการทำสงครามของอเมริกากับอิหร่าน ครับ อันนี้ในทางวิชาการจริง ๆ นะ ครับ รูปแบบหนึ่งที่เราเห็นแน่ ๆ ก็คือว่าอาวุธราคาถูกแต่สร้างได้เยอะ ครับ แต่ทำลายล้างได้ศูนย์ที่เราบอกว่าโดรน โดน นะฮะผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ครับ ศักยภาพของเด็กน้องๆนิสิตนักศึกษาที่เรียนอยู่ในสถาบันอาชีวะ ครับ เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยด้านวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ยของ ครับ เราเนี่ยโดรนแบบเนี้ยรับรองครับสร้างได้เดือนละเป็นหมื่นลำ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมถึงได้ยกบอกว่าข้างๆบ้านเราเนี่ยรอบที่แล้วก็แสดงให้เห็นว่าก็ใช้โดรนแบบนี้เหมือนกัน ครับ นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยควรจะนะครับ ครับ เขาเรียกว่าเตรียมนะครับแม้นหวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสับนะครับเราอาจจะไม่มีเงินไปซื้อฝูงเครื่องบินอีกเป็นหมื่นล้าน ครับ นะครับแต่ DIY โดรนแบบนี้ซึ่งน้องๆที่เรียนวิศวะเรียนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยรับรองทำได้ทุกมหาวิทยาลัย ครับ ทำได้ทุกสถาบันอาชีวะ เรื่องนี้ควรจะผลักดัน ครับ เรื่องที่สองนะครับไปปลดล็อกนะครับ
กฎระเบียบอะไรที่ทำให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเราเนี่ยมันโตได้ในประเทศอื่นยกเว้นในประเทศไทย เช่น กรณีรถถังรถเกราะของชัยเสรีเนี่ยฮะ ครับ ซึ่งเราก็ได้รับการยอมรับไปเป็นอุปกรณ์ของ UN ของหลากหลายประเทศ แต่น่าแปลกใจอยู่ในประเทศไทยน้อยเหลือเกิน เอาละมันจะเกิดจากอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าไอ้กฎระเบียบที่มันไปทำให้เรื่องแบบนี้นะครับ แทนที่เราจะได้ใช้โอกาสนี้ ครับ ยกระดับอุตสาหกรรมนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงการพึ่งพาตัวเอง ครับ นะครับเพราะถึงเวลาหน้าสิวหน้าขวานนะทิน ครับ ของแบบนี้มันไม่ใช่ยาดมใช่ไหม มาวันนี้ คุ ซื้ ณ อได้ อยาก เลย จะคุณซื้อได้เลย เพราะนั้น โอเค ตรงนี้ต่างหากที่ผมคิดว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ควรจะต้องมีแนวนโยบาย เตรียมเอาไว้นะครับ เพื่อรองรับรัฐบาลชุดใหม่ เพราะเรื่องนี้มันช้าไม่ได้ อยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านต่อไปแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะคุยประเด็นนี้นะฮะแต่ก่อน ครับ ที่จะไป ผม ตรงนั้นมีความเคลื่อนไหวจากอิหร่าน ครับ เกี่ยวกับกรณีที่สหรัฐไปจมเรือของอิหร่านนะครับคุณผู้ชมครับที่ยิงตัวปิโดใส่นะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านนะครับคุณอับบาสอารักชีนะบอกว่าสหรัฐอเมริกาจะต้องเสียใจอย่างสุดซึ้ง ครับ กับแบบอย่างที่ตนได้สร้างขึ้น หลังจากเรือดำน้ำสหรัฐจมเรือของอิหร่านนะครับคำกล่าวของท่านรัฐมนตรีท่านนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่รัฐบาลอิหร่านยอมรับว่าเรือรบจมในมหาสมุทรอินเดีย ท่านอารักชียังบอกด้วยนะสหรัฐได้ก่ออาชญากรรมทางทะเลห่างจากชายฝั่งอิหร่าน 2,000 ไมล์เรือฟรีเกตซึ่งเป็นแขกของกองทัพเรืออินเดีย บรรทุกลูกเรือเกือบ 130 นายถูกโจมตีในน่านน้ำสากล โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าจำคำพูดของผมไว้ สหรัฐจะต้องเสียใจอย่างสุดซึ้งกับสิ่งที่สร้างขึ้น ฟังแล้วแปลว่า แปลว่าเรือที่ติดธงสัญชาติอเมริกันหนาวหมดเอาผมพูดตรงๆนะ ไม่จบแน่ และไม่ใช่เรือรบด้วยนะครับเพราะเราอย่าลืมนะครับว่าเรือเนี่ยทุกลำในโลกใบนี้นะครับเรือที่ถูกกฎหมายเนี่ยเขาต้องมีสัญชาติ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฮะถ้าใครเคยดูหนังนะเรื่องอินิกมาเรื่องอะไรเนี่ยนะครับหนังฮอลลีวูดเรื่องสงครามเรือสอยเรือขนสินค้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนะครับอันนี้ผมพูดตรงไปตรงเราอาจจะได้เห็นปฏิบัติการของฝ่ายอิหร่านนะครับต่อเรืออาจจะเป็นเรือขนส่งสินค้า ซึ่งติดธงอเมริกัน หรือติดธงพันธมิตรของอเมริกัน อันนี้ก็ต้องคอยติดตามดูนะครับเพราะอย่างที่ผมเรียนแล้วฮะว่าวันนี้เนี่ยใครที่อาจจะเกิดไม่ทันสงครามโลกครั้งที่2 ครับ ไม่เคยเห็นอะไรนะยุทธนาวี นะครับว่าเฮ้ยมันต่อตีกันยังไงในการรบทางเรือแบบดั้งเดิมเนี่ย ครับ เอาตอร์ปิโดไปยิงเรือเนี่ยน่าจะได้เห็นอีกหลายล ครับ ำนะครับ ท่านนิพัฒน์มอง ทั้ง ไฮะ สองฝ่าย จากการตอบโต้ของอิหร่านแสดงว่า เห็น ไม่ง่ายละงานนี้ไม่ง่ายละ เห็นตรงกับอาจารย์ ไม่จบ จ๊ะ ง่ายๆ นะครับ ละ แล้วก็คลิปวิดีโอที่เปิดเผยที่ดูกันอยู่ในขณะเนี้ยมันเป็นคลิปที่ตอนที่พีทเฮดเซก ใช่ รัฐมนตรีกระทรวงสงครามสหรัฐเป็นคนแถลง คือตั้งใจเอามาเปิดเผยเลย ด้วยความภาคภูมิใจ แล้วก็กลับไปที่ข้อมูลคุณทิน ที่บอกว่าศรีลังกาชี้แจงแล้วว่าไอ้เรือลำนี้มายังไง ที่อาจารย์จะถามเนี่ยเพิ่งเสร็จจากการสวนสนามทางเรืออมีจริงครับ แต่ละปีเนี่ยมันจะมีประเทศที่ขอเป็นเจ้าภาพสวนสนามทางเรือ แต่ละประเทศก็จะส่งเรือไปนะครับ ไปผูกมิตรกันเอาเป็นว่าเขามี ครับ มิตรภาพของกองทัพเรือกันอยู่ในหลาย ๆ ประเทศ แล้วไปจอดอยู่ตรงนั้น ตามข่าวที่บอกว่ามันเสียใช่ไหมครับ แสดงว่าไม่เคลื่อนที่ ครับ ตรงนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าไม่เคลื่อนที่เนี่ยแล้วกำลังขอความช่วยเหลือจาก ใช่ ศรีลังกากำลังไปช่วย แสดงว่าจอดอยู่ โอ้โหโหดนะครับเรือที่ไม่ได้วิ่งเนี่ย แล้วไป มันจอดอยู่เนี่ยกำลังรอช่วยความช่วยเหลืออแล้วไปซัดตอร์ปิโดใส่เขาเนี่ยตายกว่าเท่านี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความแค้นก็ออกมาจากคำพูดตรงนี้นะครับ อันนี้ ก็ เข้าใจได้ครับ ครับ เข้าใจได้ อ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปในสถานการณ์นี้นะครับ แต่ในอเมริกาเองคุณผู้ชมครับ ตัดภาพไปที่สหรัฐ มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างกว้างขวางนะครับ และมีแฮชแท็กขึ้นมาแฮชแท็ก Send Baron Send Baron นะครับกำลังติดฮิต ติดเทรนด์ในโซเชียลมีเดียสหรัฐหลังมีคนทำเว็บไซต์เสียดสีเนี่ยฮะ Barron คือใครครับ เรียกร้องให้แบรนคือลูกชายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ส่งแบรอนทรัมป์
ลูกชายวัย 19 ปีเข้าไปเป็นทหารรับใช้ชาติ เพื่อไปรบกับอิหร่านครับ หลังทรัมป์ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นผู้นำที่ส่งลูกหลานคนอื่นไปเสี่ยงชีวิต ในขณะที่ครอบครัวตัวเองเนี่ยปลอดภัย ซึ่งหลายสำนักข่าวก็รายงานว่าเขาอาจจะได้รับการยกเว้นการเข้ารับราชการทหารนะฮะเหตุผลคืออะไรครับ ตัวสูงเกินไปฮะเขาสูง 2 เมตรกับอีก 6 เซนติเมตรฮะคุณผู้ชมแบรอนเนี่ยซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กสุดของโดนัลด์ทรัมป์กับมาเลเนียทรัมป์ภรรยาคนที่ 3 ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งนายแบรอนนะฮะเกิดเมื่อปี 2006 อายุกำลังจะครบ 20 ปีโดยบริบูรณ์นะ ทั้งนี้นะฮะเขาบอกว่าชายชาวอเมริกันวัย 18 ถึง 25 ปีนะครับก็ต้องลงทะเบียนไว้กับหน่วยงานเฉพาะนะเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเกณฑ์ทหาร ในกรณีที่ประเทศเนี่ยเกิดภาวะฉุกเฉินหรือสงครามขั้นรุนแรง ซึ่งมีรายงานว่าเขาลงทะเบียนไปแล้วตั้งแต่อายุ 18 ปี แต่ปรากฏว่านะครับนายแบรอนคนนี้มีความสูงเกินเกณฑ์ฮะสูงกว่า 205 เซนติเมตรก็คือ 6 ฟุต 9 นิ้ว 6 ฟุต 9 นิ้ว คุณผู้ชมครับ ซึ่งถือว่าเกินขีดจำกัดนะที่รับใช้ชาติได้ก็คืออยู่ที่ 6 ฟุต 8 นิ้วเขาเกินมาฮะในบางตำแหน่งก็จะมีข้อจำกัดในการใช้ยุทโธปกรณ์สรุปง่ายๆคือว่าลูกชายประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นทหารไม่ได้เขาพูดอย่างนี้ก็เลยติดแฮชแท็กsend Barron ส่ง Barron ไปส่ง Barron ไปนะครับแต่ผมย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาการรับใช้การเข้าเป็นทหารเนี่ยถามว่ามันมีเกณฑ์ความสูงไหมโดยเฉพาะUS Navy เนาะทางเรือเนี่ยมันก็จะมีความสูงที่ถ้ามันเกินแล้วมันจะไม่สะดวกในการปฏิบัติหน้าที่ในเรือถูกต้องไหมครับแต่ในอดีตมีนักบาสคนหนึ่งชื่อเดวิดโรบินสันเดวิดโรบินสันเล่นให้สเปอร์สนะฮะ ใช่ เล่นให้สเปอร์สของซานอันโตนิโอสเปอร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาสูง 7 ฟุต 1 นิ้ว ถามว่าเขารับราชการทหารเขาเป็น US Navy ก็คือทหารเรือแต่เนื่องจากความสูงของเขาเกินเขาก็เลยไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่บนเรือครับแต่ให้มาปฏิบัติหน้าที่ภาคพื้นดินเขารับใช้ชาติอเมริกันอยู่ 2 ปี ก็มีคนไปล้อเลียนบอกอ้าวเฮ้ยเดวิดโรบินสันสูงกว่าลูกคุณต้อง2-3 นิ้วอ่ะเขายังรับใช้เป็นทหารได้เลยทำไมคุณไม่ส่งลูกคุณไปเป็นทหาร คุณนิพัฒน์คิดโอเคครับคือเวลาพูดถึงฟุตเนี่ยคุณอาจจะมองแล้วมันกี่ฟุตมันสูงเท่าไหร่วะ7 ฟุต 1 นิ้วอ่ะครับคุณทีมงานลองกดเครื่องนี้คุณก็เอา 2 เมตรกว่า 2.54 เมตรกว่า 2 เมตรกว่า 2 เมตรกว่า ใช่ไหม นะครับ 2 เมตรกว่า 2 เมตรกว่าก็เอาอย่างนี้เอาผมเปรียบเทียบ นี่ๆๆ ให้มันง่ายขึ้น นี่นายกของเราเนี่ยนายกเศรษฐาเอางี้คุณไม่ต้องลุกนายกเศรษฐาเนี่ยท่านสูงประมาณเขาถามผม180 เซนติเมตรเดี๋ยวก่อนเอาเป็นว่าท่านนายกเศรษฐาไม่ เปล่าผมแค่เห็นภาพไงท่านสูง180 กว่า180 กว่าแน่นอนแต่หมายความว่าลูกชายทรัมป์เนี่ยสูงกว่าคุณเศรษฐาอีกประมาณเกิน20 เซนมันจะได้เห็นภาพกันไงฮะเพราะท่านเศรษฐาเนี่ยสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับตรงนี้ผม5 ฟุต 11ประมาณ179 ก็สูงกว่าคุณอีก30 เซนอีกฟุตหนึ่ง1 ไม้บรรทัดประมาณนี้ครับผมไม้บรรทัดกว่าครับผมความสูงครับก็ผมจะบอกให้นะครับคือเรื่องนี้ถ้ามันมีเกณฑ์แบบนั้นนะครับแล้วก็เดวิดโรบินสันนะครับซึ่งเป็นนักบาสที่ผมชอบด้วยนะเขาเป็นนักเรียนในเรือแอนนาโปลิสนะครับเขาไม่ใช่แค่เนวีธรรมดานะครับเขาคือนักเรียนในเรือแอนนาโปลิสสถาบันทางผลิตนายทหารเรืออันดับ1ของโลกนะครับแล้วก่อนที่จะมาเล่นบาสนะฮะคือถ้าเกณฑ์นี้เนี่ยเดวิดโรบินสันเคยเข้าไปทำงานของกองทัพเรือ US Navy ถูกครับแต่ในตำแหน่งซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่บนเรือรบแต่ต้องไปทำอย่างอื่นเนี่ยแล้วเกณฑ์นี้มันยังคงอยู่นะครับแล้วมันมีการหลบเลี่ยงท่านก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์หรือเผลอๆอาจจะโดน impeachment ว่าใช้อิทธิพลอะไรหรือเปล่านะครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันก็เป็นกระบวนการการเมืองภายในอเมริกาก็ต้องไปตรวจสอบกันเรื่องของเขาแต่เอาเป็นว่าท่านนายกเศรษฐาครับ192 เซนติเมตรก็คิดดูนี่ก็สูงกว่า192 เซนติเมตรสูงกว่านายกเศรษฐาอีกร่วม20 เซนนะครับคือที่พูดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าคนสูงเนี่ยนะครับจะไปผมกำลังไม่ได้แปลว่าผมไปเชียร์เขาผมแค่บอกว่าเฮ้ยถ้าเกณฑ์ของอเมริกันแล้วเดวิดโรบินสันเนี่ยนะครับเขาก็มีวิธีเข้าไปทำงานในกองทัพด้วยการไปทำงานในตำแหน่งอื่นที่ไม่ได้อยู่บนเรือรบนะครับเพราะนั้นฝ่ายการเมืองอเมริกันก็ต้องตรวจสอบประธานาธิบดี
เฮ้ยคุณยกเว้นกฎนี้เพื่อลูก แต่มันจะ คุณ ไปถึงตอนนั้นหรือเปล่าอาจารย์เพราะว่าจริงๆเดวิดโรบินสัน ครับ เขาได้ข้อยกเว้นจริง ฮะ ๆมันเกินอยู่แล้ว แต่เผอิญ ฮะ หัวหน้าเจ้านายเขาบอก ครับ โอเคงั้นหาข้อยกเว้นให้เข้าไป ก็ไม่เป็นไรไง เออ แต่ผมจะบอกว่า การเมืองอเมริกันเนี่ยมันมีกระบวนการเรื่องพวกนี้ในการตรวจสอบเข้มงวดกันอยู่แล้ว โอเค นะครับยิ่งมาละเว้นกฎเกณฑ์นะถ้าเป็นอย่างที่แซะกันอยู่เนี่ยนะละเว้นกฎเกณฑ์เพื่อลูกเนี่ยผมไม่คิดว่าประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนไหนจะรอด อันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ อ่ะโอเค ต่อให้คุณเชียร์ทำนะ ผมคิดว่านะเรื่องแบบนี้อเมริกันเนี่ย เอาให้ชัวร์ เขามี ให้ เก ชั ณ ด ฑ์ของเขา เอาให้ นะครับ ชัดนะฮะ แต่เรื่องการแซะกันเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องเข้าใจกัน โอเคอาจารย์จ้าผมขออนุญาตไปตรงนี้ต่อนิดนึงนะฮะคืออันนี้คือลูกชายใช่ไหมท่าน ครั ฮะ บลูกชาย แต่ ครับ ตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองก็ไม่ได้เป็นทหารเช่นเดียวกันมีข้อมูล เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะภาวะกระดูกงอกที่ส้นเท้า ครับ นี่คือ มีการขอใบรับรองแพทย์นะครับ ภาวะกระดูกงอกที่ส้นเท้านะครับ ต้นเรื่องเนี่ยใบนี้นะครับใบรับรองแพทย์ออกด้วยดรแลรี่บรอนสตีนเป็นผู้เช่าพื้นที่เปิดคลินิกในอาคารที่เฟร็ดทรัมป์พ่อของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นเจ้าของ ก็เลยออกใบนี้ให้ ครับ ออกใบนี้ให้บอกว่าคุณมีกระดูกงอกที่ส้นเท้า ฮะ คุณเป็นทหารไม่ได้ ครับ นี่คือข้อกังขาที่มีอยู่เกี่ยวกับใบรับรองแพทย์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนหน้านี้ครับ ครับ เอาละครับคุยกันตรงนี้ ผมคิดว่าผู้ชมสนใจเรื่องนี้นะครับ ผมกลับมาที่หลักการนิดนึง เชิญครับ ว่าการเข้าไปในกองทัพสหรัฐเนี่ยเป็นความสมัครใจ ครับ นะครับ ไม่มีการเกณฑ์ ถูก ตร ครับ งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม ส่วนที่เอามาพูดกันตรงนี้เนี่ย นะครับ ว่าสูงเกินไปเนี่ย มันมุดเข้านู่นเข้านี่ไม่ได้อะไรเนี่ยมันเป็นการแซะผมเชื่อเช่นนั้นนะครับ ครับ แต่ข้อมูลที่ผมได้มาได้อ่านมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยเหตุผลที่แพทย์ระบุว่าคนเนี้ยนะครับบารอนเนี่ยเป็นทหารไม่ได้ เพราะว่ากระดูกสันหลังคดนะครับเอาลองตรวจสอบดู ไป ซึ่งก็อาจจะคล้ายๆกับว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เอามาทำให้มันสนุกซะเพราะว่าฝ่ายที่ไม่ชอบทรัมป์ก็เอาเรื่องนี้มาแคะยังมีอีกรูปหนึ่งนะครับที่ออกไปไวรัลทั่วโลกเนี่ยคือเป็นรูปที่บารอนทรัมป์เนี่ยไปทำมืออย่างเงี้ยครับผมก็เรียกไม่ถูก นะครับกับลูกสาวคิมจองอึน จับเอามาคู่กัน เพื่อให้เห็นว่านี่คือลูกของผู้นำที่โหดเหี้ยมอันนี้มาเขาจัดรูปอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้พูด ครับ มันมีอีกรูปหนึ่ง ฮะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับวันนี้ AI มันทำได้หมดอะนะค ครั รับบ จะทำอะไรยังไงก็ อ่ะ คุยกันให้มันเรียกว่ามีรสชาติหน่อยตรงนี้ นะ นะ ค ค รั รั บบ โอเค งั้นตัดภาพกลับมาจากสหรัฐกลับมาที่เมืองไทยแล้วกัน ครับผม ค้างอยู่ ฮะ ท่านโรม ท่านรังสิมันต์โรมรอ ครับ ผ ผม ม นานแล้วนะครับผมเมื่อไหร่จะคุยกับผมสักที เอา ให้ ต้ ร อง อ คุยกับ สาย คุณ นะ โรมสิ คุณรังสิมันต์โรมนะครับว่าที่สสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนนะครับ สวัสดีครับคุณโรมครับ สวัสดีครับ โอเค หวังว่าคงไม่ได้รอนานเกินไปนะฮะ เอาที่ถามเลยฮะ ว่าตกลงเนี่ยอาจารย์จ้าถามว่า เอ๊ะ ที่จะไปรายงานตัวเนี่ย รายงานตัววันที่ 9 ใช่ไหม มันขยับมาเป็นวันที่ 8 แทนได้ไหมให้มันเร็วขึ้นนะฮะทำไมถึงไปเจาะจงว่าเป็นวันที่ 9 ครับ จริงๆ วันที่ 9 มันคือวันจันทร์นะฮะ แล้วก็ผมคิดว่ามันเวลาเราจะไปรายงานตัวมันก็มีทั้งสสเขตกับบัญชีรายชื่อ ซึ่งมันก็อยู่ในหลายๆจังหวัดนะครับ เราเองก็มีความพร้อม ดังนั้นการไปวันที่ 9 ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร จริงๆ ต้องถามกลับว่าทำไมต้องให้เราเร่งขนาดนั้นนะฮะ หมายถึงทำไมต้องให้เร่ง คือตอนนี้เขาบอกสถานการณ์บ้านเมืองก็คือมันจะต้องรีบนะทางรัฐบาลก็เตรียมพร้อมไปรายงานตัวกันน่าจะหมดแล้วมั้งผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าทางฝ่ายค้านก็รีบเข้าไปรายงานตัวเพื่อให้มันครบสมบูรณ์นะเปิดประชุมสภาเลือกท่านประธานสภาอะไรก็ว่ากันไป จริงๆ ผมคิดว่าถ้าเราจะพูดเรื่องนี้ครับ ผมคิดว่ามันต้องตั้งโจทย์ก่อนว่าในวันนี้เนี่ยการที่รัฐบาลเป็นอยู่เนี่ยครับเขามีอุปสรรคอย่างการบริหารราชการแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอเคเรารู้เนาะว่ามันมีสถานการณ์ความขัดแย้งในตะวันออกกลาง แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นนะครับ ก็ดูแล้วยังไม่มีจุดไหนที่รัฐบาลจัดการไม่ได้ ถ้ารัฐบาลจะจัดการไอ้ที่มันเป็นปัญหาเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นปัญหาเพราะฟอร์มรัฐบาลไม่ได้แต่เป็นปัญหาคือรัฐบาลไม่คุยกันการสื่อสารมีปัญหาขัดแย้งกันเองอันนี้คือผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการจะต้องจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นะในส่วนประเด็นที่2เราก็ต้องยอมรับว่าความล่าช้าในการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะพวกผมแต่มันเป็นเพราะว่า
ทางกกตเนี่ยนะครับทำให้ปัญหามันเกิดขึ้นมาเองดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเวลาเราตั้งโจทย์เรื่องนี้ครับเราก็ต้องดูดีๆเหมือนกันว่าไอ้ที่พยายามที่จะมาบอกว่าให้พรรคประชาชนต้องเร็วขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการตั้งโจทย์ที่ผิดนะครับแล้วก็มันไม่ได้สำรวจดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับของพรรคประชาชนเลยนะครับมันเป็นเรื่องปัญหาการจัดการรัฐบาลเองด้วยซ้ำ อาจารย์จะเสริมไหมเพราะอาจารย์จะบอกเหมือนอะไรนะจะเอาชาติบ้านเมืองเป็นตัวประกันเหรอทำไมไม่อาจารย์จะได้พูดประเด็นนี้ไหม คือผมแค่ถามว่าเราจะมารายงานตัวในวันที่ 8 เนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับ ประเด็นของผมอยู่ตรงนี้นะครับ คือผมด้วยความเคารพต่ออาจารย์นะครับ ผมคิดว่าการที่พวกผมจะไปรายงานตัวระหว่างวันที่ 8 กับวันที่ 9 ที่ต่างกัน1 วันเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นสาระสำคัญผมคิดว่าประเด็นมันอยู่ที่อย่างเดียวเลยครับก็คือว่าในวันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณฟอร์มรัฐบาลไม่ได้เนี่ยแล้วมันทำให้การบริหารราชการแผ่นดินมีปัญหาก็พูดออกมาตรงๆว่ามันคือส่วนไหนคือจุดไหนคือผมว่ามันเอาข้อมูลมาคุยดีกว่าครับอย่าสรุปกันเอาเองโดยที่มันไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลอย่างวันนี้เนี่ยผมถามว่าถ้ารัฐบาลจะรับมือกับสถานการณ์ตะวันออกกลางยกตัวอย่างเช่นเรื่องราคาน้ำมันนะครับในเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของค่าของชีพที่มันจะสูงขึ้นเนี่ยรัฐบาลติดตรงนี้หรือเปล่าแล้วการติดตรงนี้เนี่ยมันเป็นสาเหตุจากการที่ยังฟอร์มรัฐบาลไม่ได้เนี่ยจริงๆใช่ไหมนะครับหรือจุดไหนหรือการที่ก็คือสื่อสารกันคนละทิศคนละทางนะครับในเรื่องของมาตรการการรับมือหรือในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของพนักงานก็แล้วแต่ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นปัญหาที่ฝ่ายค้านหรือมันเป็นปัญหาที่ฝ่ายรัฐบาลกันแน่อันนี้ผมคิดว่ามันต้องเอากันให้ชัดตรงนี้ส่วนเรื่องกระบวนการการเลือกตั้งที่ตกลงแล้วมันมีการโกงกันหรือไม่ไอ้เรื่องหาบาร์โค้ดอะไรต่างๆอันนี้ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาของฝ่ายค้านแต่มันเป็นปัญหาของการจัดการเลือกตั้งที่ผ่านมาซึ่งเราก็รู้กันอยู่โอเคไม่ได้เป็นการเล่นเกมการเมืองอะไรใช่ไหมฮะไม่มีเลยฮะจริงๆเรากำหนดวันที่ 9นี่มาพักใหญ่แล้วนะฮะเราคุยกันมาตั้งพักใหญ่แล้วครับอาจารย์จะคลายข้อสงสัยยังอันนี้ไม่มีฮะก็ได้รับคำตอบนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมก็บอกรัฐบาลเหมือนกันว่ารัฐบาลเองเนี่ยวันนี้ก็ต้องชัดเจนได้แล้วนะครับเพราะว่าคุณอนุทินเป็นคนพูดเองว่าเมื่อประกาศรับรองสสแล้วเนี่ยกระบวนการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับก็จะต้องเกิดขึ้นนะครับผมก็บอกว่าขณะนี้สถานการณ์เนี่ยนะครับมันมีความจำเป็นนะครับที่รัฐบาลเนี่ยก็ต้องมีอำนาจเต็มนะครับเพราะมันยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องปัจจุบันนี้ยังมีอุปสรรคในทางกฎหมายนะครับผมก็บอกกับรัฐบาลเองว่ารัฐบาลเองก็อย่าช้านะครับคุณจะฟอร์มทีมคุณจะเอาพรรคไหนคุณจะประกาศพรรคยังไงก็รีบทำนะครับเพราะว่าผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันเป็นสถานการณ์ที่ผลกระทบมันแรงนะครับแล้วผมก็คิดว่าผมอยากให้กลไกไม่ว่าฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัตินะครับเดินหน้าไปด้วยกันฝ่ายค้านก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะเราต้องการฝ่ายค้านที่เข้มแข็งนะครับในการที่จะมาท้วงติงมาสร้างข้อเสนอแนะที่ดีนะครับแล้วเราก็อยากให้บรรยากาศทางการเมืองของบ้านเราเนี่ยเดินไปสู่กระบวนการแบบนั้นส่วนกระบวนการตรวจสอบนะครับเรื่องโมฆะก็ว่ากันไปนะครับเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับอันนี้เราก็ว่ากันตามกติกาครับคุณรวมครับคุณคิดว่าตอนนี้รัฐบาลรับมือสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับคือผมคิดว่าเวลาพูดเรื่องการที่รัฐบาลมีอำนาจเต็มเนี่ยนะครับแล้วก็ควรที่จะเดินหน้าได้แล้วอย่างจากบ้านมาเนี่ยจริงๆผมไม่ได้แย้งนะครับว่าเราจะไม่อยากให้เดินหน้าคงไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่คำถามที่ผมแค่เลยก็คือว่าปัญหาที่เรากำลังเจออยู่เป็นปัญหาที่รัฐบาลเต็มหรือมันเป็นปัญหาของการที่ความสามารถการมันรับมือไม่ได้อันนี้ผมคิดว่ามันต้องตั้งประเด็นให้ดีๆนะครับผมคิดว่าอย่างที่บอกก็คือว่าอยากให้ปัญหาการสื่อสารเนี่ยคำถามก็คือต่อให้รัฐบาลมีคุณจะสื่อสารได้ดีกว่าเดิมจริงๆหรือเปล่านะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดถามผมว่าแล้ววันนี้การเตรียมความพร้อมมีความพร้อมเนี่ยผมอยากจะตั้งเป็นโจทย์อยู่ประมาณนึงแล้วครับแต่ข้อแรกนะครับแน่นอนว่ามันมีความกังวลในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องนะครับกับราคาของสินค้าอื่นๆที่ตามมาสิ่งที่ผมอยากจะเห็นนะครับในวันนี้มันไม่ใช่แค่การสื่อสารกับพี่น้องประชาชนว่าเอาอยู่ทำได้ไม่ต้องห่วง
เพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าพี่น้องประชาชนนะครับไม่จำกัดเพราะรัฐบาลนี้และทุกๆรัฐบาลที่มันมีคำถามเสมออยู่แล้วนะครับ ว่ากลไกรัฐที่มีอยู่ อาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะรับมือกับสถานการณ์ดังนั้นความไม่เชื่อนะครับมันจึงไม่ใช่แค่การพูดว่าเฮ้ยเอาอยู่ แต่มันต้องประเมินทิศทางให้พี่น้องประชาชนได้ลองเปรียบเทียบกับสิงคโปร์ก็ได้นะครับ ครับ อย่างกรณีของอดีตสิงคโปร์ที่เขาพยายามออกเสนอว่าวันนี้สิงคโปร์กำลังอยู่สถานการณ์ที่โลกเนี่ยมันระเบียบโลกมันไม่เหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยการที่ระเบียบโลกมันไม่เหมือนเดิมคำถามก็คือว่าเราต้องเตรียมความพร้อมยังไงมันไม่ใช่เพราะหน้าการเรื่องน้ำแต่วันนี้เรายอมรับว่าเมื่อระเบียบโลกไม่เหมือนเดิมประเทศจะปรับตัวยังไงถ้าคนรสชาติก็จะต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้เป็นที่ผมคิดว่าเราได้เห็นการตรงนี้ออกมาแล้วมันทำให้สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ตัดก็คือพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องช่วยเหลือกันเองและการช่วยเหลือตัวเองกันเองขั้นต่ำที่สุดเนี่ยนั่นก็คือหลายคนก็ตัดสินใจตุนน้ำมันนะครับบางคนก็เริ่มไปเติมเยอะๆไว้ก่อนเพราะเขาไม่มั่นใจในเรื่องของการเรื่องนี้นะครับนี่ยังไม่นับว่าในประเทศไทยมีพลังสะสมโดยเฉพาะมากอย่างที่มีการสื่อสารออกมาจริงๆหรือเปล่าโอเคอันนี้คือผมคิดว่าขั้นลำดับแรกเลยเรื่องของการสื่อสารที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาอยู่อันที่สองสื่อสารนะอันที่สองนะฮะที่ผมคิดว่าสิ่งที่เราอยากเห็นคือมาตรการมาตรการให้ตรึงในเรื่องของราคาแต่มันต้องยอมรับว่ามันมีความเสี่ยงในเรื่องของราคาสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะรับมือกันโอเคอันสามนะครับผมคิดบางครั้งเนี่ยเราอย่าไปประเมินสถานการณ์โดยมองแค่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวคำถามง่ายเลยครับเราเนี่ยและอีกหลายประเทศก็จะเจอสถานการณ์เดียวกันวันนี้กระทรวงการประเทศเนี่ยได้มีการได้พูดคุยนะครับกับประเทศอื่นๆรวมกลุ่มกันไอ้ประเทศที่มันเจอสถานการณ์เดียวกันเนี่ยมันควรจะแอคไปด้วยกันเนี่ยเพื่อทำให้พวกเราเนี่ยดังที่สุดได้ครับคุณโรมโทษทีนิดเดียวสั้นๆคือผมพอจับใจความได้นะแต่คุณอยู่ไหนอ่ะทำไมเสียงทำไมมาขาดหายเนี่ยคือผมพยายามทนฟังแล้วก็สุดท้ายไม่ไหวไม่ต้องถามว่าอยู่ไหนทำไมเสียงดีขึ้นไหมครับเสียงดีขึ้นไหมครับดีขึ้นโอเคงั้นสรุปให้ผมหน่อยก็คือโอเคบทบาทหน้าที่ต้องทำอะไรใช่ไหมเรื่องของราธรรมมันตกลงจะบทบาทจะเป็นยังไงมาตรการเป็นยังไงคุยกับเพื่อนบ้านยังไงกระทรวงการต่างประเทศจะว่ายังไงใช่ไหมว่าเราทำแล้วมีอะไรอีกไหมฮะที่เป็นประเด็นสำคัญผมคิดว่าเนี่ยอันนี้คือ3โจทย์นะครับ3โจทย์ผมไล่เรียงสั้นๆนะราคาน้ำมันใช่ไหมครับในเรื่องของราคาข้าวของแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันก็ต้องมองไปข้างหน้าว่าประเทศที่มันจะอยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกับเราเนี่ยมันควรจะมีการรวมกลุ่มแล้วมันควรคุยกันเพราะระเบียบโลกตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมนะครับเราต้องยอมรับว่ามันไอ้กลไกกติกาต่างประเทศไม่ว่าเราจะแฮปปี้หรือไม่แฮปปี้เราจะด่าทำเราจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็แล้วแต่ครับคุณสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะอยู่กันยังไงครับอันนี้คือโจทย์ใหญ่ที่อาจจะมีเวลาในการตอบนะครับแต่ว่าผมว่าเฉพาะหน้าเนี่ยทั้งราคาสินค้าทั้งราคาน้ำมันเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องช่วยคิดให้กับพี่น้องประชาชนไม่งั้นภาคธุรกิจมันเดินไม่ได้โอเคครับได้ครับคุณรวมประมาณนี้ก่อนนะฮะยังไงเดี๋ยวรอรายงานตัวเราเป็นฝ่ายค้านครับโรมขอบคุณครับมีโอกาสได้กลับมารายการขอบคุณมากครับคุณรังสิมันต์ครับขอบคุณครับโอเคครับผมเขาบอกมันก็ไม่ได้ต่างกันนะก็ไม่ได้เล่นกันคือผมไม่ได้มีประเด็นอะไรในเรื่องนี้นะโอเคผมก็แค่บอกว่าเฮ้ยถ้าเราจะแสดงความกระตือรือร้นนะครับก็ทำก็ไม่ทำก็เป็นสิทธิ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นนะครับจากจริงๆข้อเสนอของคุณโรมเนี่ยนะครับถ้าสภาเปิดแล้วเราได้ฝ่ายค้านแบบนี้ผมว่าโคตรเป็นประโยชน์นี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมผมถึงบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยแสดงให้เห็นถึงอาการที่เขาเรียกรู้ร้อนรู้หนาวนะครับแต่เอาแหละนะครับไอ้วันเดียวอะไรก็สุดแท้แต่ประเด็นนั้นก็สุดแท้แต่มุมมองแต่ผมจะบอกว่ามาตรการสิ่งที่คุณโรมเสนอเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ารัฐบาลไม่มีอำนาจเต็มเพราะฉะนั้นต้องรอรัฐบาลอำนาจเต็มในฐานะรัฐบาลรักษาการศรีหศักดิ์ขอโทษนะจะเอาอะไรไปจูงใจให้คนอื่นเข้ามา2เนี่ยในทางรัฐธรรมนูญมันทำได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมันก็จะเป็นประเด็นกันอีกว่าเฮ้ยขณะนี้นะนี่ผิดกฎนะทำไม่ได้โอเคสรุปแล้วอาจารย์จะสรุปให้เลยก็คือว่ารัฐบาลต้องรีบฟอร์มฝ่ายค้านก็เข้าไปแล้วเข้าไปช่วยกันโอเคอย่างนี้ผมขอมาประเด็นที่เรื่องของกระทรวงกลาโหมกันนิดนึงสั้นๆนิดเดียวเลยนะครับเดี๋ยวท่านนิพัฒน์อาจจะแสดงความคิดเห็นตรงนี้เพิ่มเติมได้ด้วยครับเมื่อวานเนี่ยคุณศักดานพสิทธิ์
นักวิเคราะห์การเมืองมาในรายการนะครับมีการวิเคราะห์ถึงเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นเก้าอี้ที่สำคัญนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงของประเทศของเรา ก่อนหน้านี้มีข่าวนะครับบอกว่าจะเป็นบิ๊กแดงก็คือท่านอภิรักษ์คงสมพงษ์หรือว่าบิ๊กโด่งหรือบิ๊กโด่งนะท่านอุดมเดชนะคุณผู้ชมครับแต่คุณศักดาให้ข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่าฟันธงเลยว่า2ชื่อที่ลือกันอย่างบิ๊กแดงกับบิ๊กโด่งเนี่ยไม่ใช่ตัวจริง 100%คุณศักดาแง้มมาด้วยบอกว่าในตะกร้าเนี่ยมีตัวเลือกอยู่นะฮะและในตัวเลือกก็มีชื่ออักษรย่ออ่างกับสอเสือซึ่งมีทั้งยศพลโทและพลเอกมีโอกาสจะมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งคุณศักดาตั้งข้อสังเกตว่านายกเนี่ยไม่ได้เป็นคนเลือกเองนะแต่เป็นผู้ใหญ่ส่งมาให้นายกก็ต้องยอมรับเพื่อความอยู่รอดของรัฐบาลคิดเห็นอย่างไรสั้นๆอาจารย์จ๊ะแล้วท่านนิพัฒน์ไม่แน่ใจว่า คิดเห็นอย่างไร อาจารย์จะช่วยผมหน่อย คือ ช่วยชีวิตผมหน่อย คือเรื่องเนี้ยเอาอย่างที่หนึ่งก่อนนะจิน ครับ คือผมก็ไม่ใช่นายก ครับ นะครับ ผมพูดตรงๆว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าความสำคัญของบุคลากรที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้ ครับ นะครับ แต่ว่าไม่ว่าท่านนายกจะตั้งใครอ่ะในทางการเมืองอ่ะนายกก็ต้องรับผิดชอบ ครับ นะครับท่านจะไปควบเองหรืออะไรเองเนี่ยนะครับอันนี้มันไม่พ้นความรับผิดชอบท่าน ครับ นะครับผมอยากจะแซวด้วยซ้ำไปว่าวันนี้น่ะเราควรจะรีบไปซื้อหุ้นล็อกฮีทมาติน เอ้า นะครับหรือแอน ทำไม ดูรี่ของ ทำไม ไอ้ อะ พาวเมอร์ลักกี้ ทำไมนี่มัน เอาพวกนี้บริษัท ลบ ค้า เนี่ย อาวุธ ค้าอาวุธทั้งนั้นเล เอา ยนี่ โถแล้วของไอ้พาวเมอร์เนี่ยนะ ฮะ มันทำจรวดพอยิงไปแล้วนะ ฮะ ไม่โดนเป้าจรวดกลับมาได้ด้วย ฮะ ไม่เสียจรวดเปล่า เอาเหรอ เนี่ยควรจะไปซื้อหุ้นบริษัทนี้อันนี้พูดเล่น แต่คราวนี้ผม เพื่อ กลับมานะ เพื่อ อ้าวเราเป็นเจ้า แสดงว่า เป็นเจ้าของล็อกฮีทมาตินน่ะไม่ดียังไงอ่ะนะครับคราวนี้ผมต่อนะ ผมกลับมาบอกว่าผมเข้าใจนะครับว่าตำแหน่งผู้ดำรงตำแหน่งเนี่ยมีความสำคัญนะครับ แต่ผมก็อยากจะบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยนะครับรับผิดชอบทางการเมืองเต็มๆไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ ครับ นะฮะเพราะนั้นเนี่ยใครจะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับร่วมรัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยหนึ่งนะครับขอให้ไปพิจารณาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 19 กุมภาให้ดี เพราะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ 19 กุมภาเขาใช้บอกว่าผู้เป็นรัฐมนตรีซื่อสัตย์โทษนะซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ ต้องไม่มีพฤติกรรมใด ๆ ขัดแย้งกับความคาดหวังของสังคมศาลท่านใช้คำนี้เป็นบรรทัดฐานใหม่ เพราะนั้นไอ้คำว่าบรรทัดฐานของสังคมเนี่ยก็อย่าไปตีความแค่ว่าเรื่องโกงไม่โกง โอเค นะครับดูเรื่องความรู้ความสามารถ ซึ่งผมคิดว่าคุณอนุทินเนี่ยนะครับได้ประโยชน์จากคำวินิจฉัยฉบับนี้แน่ แต่ถ้านะครับถ้าไปตั้งสมมติรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยไปตั้งใครก็ไม่รู้ แล้วมันทำให้เกิดปัญหาเนี่ยคุณอนุทินเนี่ย รับผิดชอบเต็มๆ ก็ต้องรับผิดชอบเต็มๆอยู่แล้ว เพราะนั้น โอเค จะแต่งใครอะไรใครเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลหรอก ก็เดี๋ยวว่ากัน นะครับถูกครับ เพราะว่า โอเค วันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าสิ่งที่เราอยากเห็นก่อนที่ว่าใครจะมานั่งกระทรวงไหนเนี่ย ฮะ แถลงข่าวจับมือจะชูมือกันว่าเอาแหละพักนี่นะเรารวมกันแบบนี้เราจะร่วมจัดตั้งรัฐบาล อืม ไอ้นี่แหละมันคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่ากระบวนการทางการเมืองของเราเนี่ยเราเดินหน้า ครับ นะครับ แล้วก็มันก็จะได้ใจประชาชนว่าเฮ้ย โอเค นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยก็รู้ร้อนรู้หนาว อย่างนั้นอาจารย์จ๊ะ ครับ กล้าทำใจได้ร่วมรัฐบาลหรือเปล่าอย่าเพิ่งตอบนะอย่าเพิ่งตอบ ฮะ อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งตอบ ครับผม ท่านนิพัฒน์คิดยังไงประเด็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านก็เป็นทหารเหมือนกัน สิ่งที่ประเด็นที่ทินถามมาตรงนี้ อาจารย์จ๊ะได้ตอบครบถ้วนสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ แสดงความคิดเห็นนิดนึง เอาเป็นว่าที่มาที่ไปคุณสมบัติ ความเหมาะสมทั้งปวงทั้งหลายเนี่ย อืม มันมีระบบของมันอยู่ ใช่ นะครับ มันมีที่มาที่ไป ทุกคนที่ถูกหยิบเข้ามาใน 36 คนเนี่ย อืม นะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยให้ระบบมันทำงาน อืม นะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้ที่อาจารย์จะพูดว่าท่านนายกคือผู้รับผิดชอบนะครับ จะเป็นใครในกในขออะไรนะครับ วันนี้กไก่นพอนฮูกเนี่ยนะครับ นะครับ ก็ว่ากันมา ท่านนายกรับผิดชอบนะครับ ทั้งทหารชอบพูดเสมอ แล้วผมยึดถือคำนี้แล้วผมชอบมาก คือ ภูมิคับชา คุณจะต้องรับผิดชอบทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวคำนี้จำไว้นะครับ ว่าวันนี้เนี่ยมันมีภารกิจของบ้านเมืองที่รุมเร้านะครับ อยู่เราเห็นกันอยู่ทั้งหมด อย่ารับแต่ความสำเร็จนะ ความล้มเหลวคุณก็ต้องรับผิดชอบ วันนี้เอาครับจะเป็นใครมีคนรับผิดชอบตรงนี้อยู่ในการแต่งตั้ง
แล้วผมเรียนเสริม เป็น นะ เป็นคำตอบที่ ตำแหน่ง ที่เซฟตัวเองมาก ไม่ฮะ ผมเอาให้ชัดเลยนะ ถูกครับ ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดของคำว่าความมั่นคงนะครับ ครับ ผมคิดว่าเราต้องตำแหน่งที่น่าสนใจมากกว่าสำหรับผมเนี่ย คือนายกเนี่ยจะคุมความมั่นคงทั้งระบบแบบช่วงเวลานี้หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจคำว่าความมั่นคงเนี่ยกระทรวงกลาโหมเป็นเพียงหนึ่งฟันเฟืองนะครับ ครับ ในทางนโยบายเนี่ยทินเห็นไหมครับ เราจะเปิดศึกกับกัมพูชา หน่วยงานหนึ่งซึ่งเป็นเวทีในการถกเถียงเป็นเครื่องมือในการดำเนินนโยบายคือสภาความมั่นคงแห่งชาติ ครับ ซึ่งในนั้นประกอบด้วยโอ้โหสารพัดหน่วยงาน ครับ ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่ผมคิดว่าแทนที่จะมาสนใจว่ารัฐมนตรีกลาโหมเป็นใคร ฮะ สนใจดีกว่าว่าพรรคภูมิใจไทยโดยท่านนายกอนุทินเนี่ยท่านมีแนวนโยบายเรื่องความมั่นคงอย่างไร อย่างไรดีกว่า ไอ้นี่น่าสนใจกว่า ได้ งั้นเดี๋ยวเรารอดู นะครับ ต่อไป อาจารย์จ๊ะพักกล้าทำร่วมรัฐบาลไหมฮะ ตอนนี้แหละฮะ ฮะ ต้องบอกว่าวันที่โหวตคุณโสพลสารัมนั่นแหละนะครับ นั่นแหละคือวันที่จะวัดใจนะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะคุณ โหวตคุณ โสพล โสพลสารัม เป็นประธานสภา เป็นประธานสภา ผู้แทนราษฎรโดยไม่มีเงื่อนไข นั่นแหละคือวันที่จะซื้อใจได้ดีที่สุด นั่นหมายความว่า นะครับ จะดูว่าพัก ฮะ กล้าทำยกมือให้หรือเปล่าใช่ไหม ถูกฮะ เพราะอะไรครับ ของแบบนี้นะ มันต้องเอาใจแลก และ ใจ ถ้า ใจซื้อใจ ถ้ากล้าทำยกมือ ครับ ให้ ผม ท่านโสพลสารัม ฮะ จะได้ร่วมรัฐบาลอย่างนี้เหรอฮะ เอาก็มันเป็นสัญญาณที่ดีไหมล่ะ มันต้องใจซื้อใจใช่ไหมครับ เพราะนั้นทำการเมืองทำงานใหญ่ใจต้องใหญ่ โอเค คนเขาระดับบิ๊กบราเธอร์ทางการเมืองเนี่ยเขาใช้ใจคุยกัน โอเค งั้นผมก็ใช้ใจ นะครับ เหมือนกันนะฮะ ผม ฮะ ใช้ใจโดยการใช้ ฮะ ของมอบให้กับอาจารย์ เอาว่าใจใหญ่แบบอนุชานาคาสายพักเพื่อไทยหรือเปล่า แค่นี้เอง โอเคผมใจใหญ่เหมือนกันนะฮะ มอบของให้นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma นะครับ มี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับ เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาว เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศครับไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคง และยั่งยืนนะครับขอบคุณครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับใช้ใจขายของขอบคุณมากครับนี่คือคอมเมนต์ที่เขาบอกเข้ามา ถูกต้อง นะขายของต่อครับนี่นะครับขออนุญาตนะครับ ขอบคุณ ที่จาก ครับ เวลาสดนะครับ อันนี้คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสดเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศ อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาท่าตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากล หาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันอันนี้นะครับคุณผู้ชมครับยาท่าตุน้ำขาวเดี๋ยวจะมาต่อนะแต่อันนี้คืออุ้ยอันโอสดคุณผู้ชมครับอันนี้คือของดีเขากุยฮะยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอุ้ยอันโอสดฮะบรรเทาไข้ตัวร้อนนะครับและที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ ยาท่าตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับอันนี้ครับนี่ ของดีฮะคุณผู้ชมครับมาตรฐานสากล นี่มอบให้แล้วใช่ไหม มอบให้ครับ อ้าวงั้น หา รีบ ซื้อง่ายครับ ตาม งั้นรีบใส่กระเป๋าก่อน แผนปัจจุบันทั่วไปครับ นี่ ราคาเพียง 49 บาท เข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับ ยาท่าน้ำขาว 49 บาทฟ้าสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากล ขอบคุณมากครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ด้วยนะครับยาท่าน้ำขาวนี่ฮะ49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับขอบคุณมากๆครับ ต่อกันที่ผงปรุงรสครับผงปรุงรสรสหนึ่งครับคุณผู้ชมครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะฮะไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งครับ No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมโปรโมชั่นพิเศษครับ1แถม1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ Gourmet Market Foodland รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับอย่าลืมฮะมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งขอบคุณมากๆครับผงปรุงรสหนึ่งนะครับและขออนุญาตมอบให้กับอาจารย์ ขอบคุณครับ ธนิพัฒน์ ขอบคุณครับ รสนะครับ รสหนึ่งรสหนึ่ง นะครับต่อกันที่นี่ฮะเรามาเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟ
ขอบคุณมากครับบดิดินครับมอบให้ท่านละ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ครั อา บ จารย์จ้าครับขอบคุณครับนันทิพันธ์นะครับมาต่อกันที่ BrainTech Tri-Screen นะครับอันนี้คือนวัตกรรมใหม่จอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดนะครับคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้นะครับที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพมากมายในร้านค้าชั้นนำต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C และก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Apps ดีไซน์สวยห้องน้ำหอมครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่าไทยดีเทอร์เจนนะครับขอบคุณมากๆนะครับนี่นะครับมอบให้ โอเคครับครับครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับอาจารย์จะซัก หมดยังเนี่ย ซักหมดแล้ว หมดแล้วนะ หมดแล้วสรุปแล้ว ครับ กล้าทำจะได้ร่วมรัฐบาลหรือไม่ก็ต้องรอดูตอนโหวตประธานสภา ฮะ ซึ่งประธานสภาน่าจะเป็นคุณโสพลสารัมจากพรรคภูมิใจไทย ก็ท่านก็เหมาะสมที่สุดแล้วอ่ะ ถ้าโหวตท่านเสร็จปุ๊บต้องดูว่าใคร เป็น ยก สส ให้ มาหลายสมัย อืม นะครับ และแน่นอนก็เป็นมือทำงานคนสำคัญนะครับของพรรคภูมิใจไทยมานานนะครับ ก็เหมาะฮะนะครับ รอดูกันต่อไป ครับ ส่วนสถานการณ์ท่านนิพัฒน์ครับ เราไม่ตื่นตระหนกเนาะแต่เราต้องเตรียมสถานการณ์ ท่านมีอะไรจะพูดกับรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นไหมครับ เกี่ยวกับสถานการณ์อิหร่านณตอนนี้ เอาเป็นว่าขอให้พวกเรานะครับท่านทินนะครับอาจารย์จ๊ะที่คุยกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยติดตามสถานการณ์เป็นชั่วโมงกันแล้วกันนะครับทุกอย่างเนี่ยไดนามิกมากรวดเร็ว ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่ทั่วโลกจับตาสนใจอยู่ในขณะนี้ก็คืออาวุธมหาประไลช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มันจะเกิดขึ้นไหมมีจริงหรือเปล่าใครใช้กับใครนะครับอันนี้คือเรื่องที่ห่างตัวออกไปผมแถมนิดนึง ครับ เรื่องสำคัญ เชิญครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามีข้อมูลว่ามีนักเรียนไทย นักศึกษาไทยไปเรียนอยู่ในอิหร่านประมาณ 180 คนเขาให้ทุนไป ครับ นะครับเป็นการศึกษาทางด้านกิจการด้านศาสนาตรงนี้นะครับ อ๋อ มันบังหน้า ครับ เมื่อกี้นี้ตัดหน้าเลยฮะไม่ใช่บังหน้านะ ขออภัยทีมงานผมตัดหน้าไปเลยนะฮะนี่คุณอะไรแล้วยังไงต่อครับ โอเคครับ ก็เป็นเรื่องที่เอาเป็นนั่นคือเรื่องที่ห่างตัวไปหน่อย ครับ เอาเป็นว่าเรื่องใกล้ตัวนะครับข่าวอันนี้พอจะเทียบเคียงได้ไหมนะครับจีนสั่งโรงกลั่นซิโนเปกและโรงกลั่นเปโตรไชน่าซึ่งอยู่ในจีนที่กลั่นน้ำมันอยู่งดส่งออกใช่ไหมครับเพื่อใช้ในประเทศก่อน อันนี้คือการเตรียมความพร้อม ผมคิดว่าการเตรียมความพร้อมนะครับที่รัฐบาลกำลังทำอยู่นะครับแล้วก็กำลังทำต่อไปเนี่ยตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่กระทบกับเราตรงๆนะครับเอาเป็นว่าเรื่องอีกนิดเดียว สิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บอกมาทางสื่อนะครับพวกขอให้ประชาชนคนไทยเป็นหูเป็นตากัน ดูแลกันนะครับว่ามีอะไรผิดปกติอะไรต่างๆ เหล่านี้ผมก็นี่คืออยู่ในวิสัยนะครับที่เราจะต้องรับรู้กัน ในสถานการณ์เช่นนี้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรผิดปกติก็บอกกล่าวกันตรงนี้ ระบบมันเป็นเช่นนี้ครับ เราทำได้แค่นี้ครับ แสดงว่าเรื่องของไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยเนาะแต่ ครับ ว่าหลาย ๆ ประเทศเรื่องของการก่อการร้ายมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นใช่ไหม มันมีโอกาสเกิดขึ้นครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเรียนรู้จากอดีตนะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นยังไง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยครับสถานการณ์ตรงนั้นน่ะมันส่งผลไปจริง ๆ วันนี้ ความเข้มข้นขณะนี้อยู่ในภูมิภาคก่อน แต่เรื่องอื่น ๆ ที่จะเกิดเป็นจุด ๆ เนี่ยวันนี้ผมว่าทั้งโลกนะครับเขาระวังกันอยู่ในมาตรการต่าง ก็อาจารย์จ๊ะ ครับ หวังว่า ขอโทษนิดเดียวเมื่อกี้ เชิญนะเชิญ ไอ้คีย์เวิร์ดที่ทินพูดตรงเนี้ยคือไม่ตื่นตระหนกจริงครับ ขออนุญาตว่าไม่ต้องตื่นตระหนกอะไร เพียงแต่รับรู้นะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปว่ามันเกิดอะไรยังไงตอนนี้พอไม่มีคำตื่นตระหนกครับตรงนี้ โอเค แ
แต่โจทย์สำคัญของรัฐบาล ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นคาดว่าภายในไม่กี่วันแล้วอาจารย์จะเป็นไปได้ไหมไม่กี่วันนะ ก็ควรจะเป็นแบบนั้น โอเค นะครับ รัฐบาล ก็ควรจะเป็นแบบนั้น งานหนักของ ครับ รัฐบาลใหม่ ฮะ ที่จะเข้ามา ครับ ที่มีอำนาจเต็มมือแล้วเนาะ ครับ มีกฎหมายคุ้มครองทุกอย่างนะภายใต้ ครับ กา ผ ร ม นำของ ครับ ถ้าไม่ผิดพลาดก็คือท่านอนุทินแหละ ครับผม เรื่องของปากท้องของประชาชน ฮะ อันเนี้ยสำคัญมาก ใช่ ๆ เรื่องของความปลอดภัยของความมั่นคงของประเทศ ใช่หมดเลย อันนี้ก็สำคัญมากๆถึงต้อง ใช่ครับ เรื่องของการ ถูกต้อง ต่างประเทศ ใช่ครับ ต่างๆ เหล่านี้แหละครับคือเป็นโจทย์ใหญ่ที่ ใช่ เราก็ไม่ว่ารัฐบาลไหนเราก็ต้องให้กำลังใจเพื่อที่จะปฏิบัติให้บรรลุที่สุดแล้วการเป็นอยู่ของเราดีที่สุด ให้กำลังใจไม่ให้กำลังใจก็แล้วแต่รสนิยม ถูก นนี้ผมไม่ได้เรียกร้องใคร แต่โดยสภาพวันนี้เนี่ยนะครับ เรากำลังจะมีรัฐบาล ครับ นะครับ ก็ทำกระบวนการนี้ให้มันเสร็จสิ้น ครับ นะครับ ส่วนถ้ารัฐบาลที่จะเกิดใหม่นะครับ ครับ เขาทำไม่ดีนะครับทำให้ประเทศดูแล้วโอ้ยมันไม่มีความหวัง เราก็เปลี่ยนไปตามกระบวนการนะครับ ผมแค่บอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยเรามีสถานการณ์แบบนี้เข้ามาเนี่ย ผมไม่ได้ขออะไรมากไปกว่าคนไทยคนหนึ่งจะขอ ครับ อย่างน้อยที่สุดนะครับ ขอให้ผู้ที่จะเข้าไปใช้อำนาจแทนพวกเราเนี่ย ครับ แสดงอาการกระตือรือร้น อืม นะครับ ที่คิดดูนะวันนี้เมื่อกี้พี่แป๊ะยังบอกเลยว่า เราควรโทษนะ ถ้ามีเวลาเราควรจะติดตามสถานการณ์ข่าวสารเป็นรายชั่วโมง ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช้าไป1 วันเนี่ย ครับ เหตุการณ์มันอาจจะเปลี่ยนไปถึงไหนแล้ว นี่คือประเด็นของผมนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่า1 วันมันไม่มีความหมายก็สุดแท้แต่นะครับ ผมไม่ได้มีประเด็นอะไรตรงนี้ โอเค ผมแค่บอกว่าสถานการณ์ที่เราเจอเนี่ยเราไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อน ครับผม นะครับ ผมคิดว่าทุกภาคส่วนเนี่ย ฮะ มันต้องมีความกระตือรือร้นให้มากกว่าเดิมมาก ครับ พอสมควร ครับ นะครับ และไม่ได้เกินวิสัยที่จะทำได้ ครับ นะครับ คุณผู้ชมครับก็เราก็รอดูนะฮะคาดว่าประธานสภากับนายกรัฐมนตรีกับรัฐบาลจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี่แหละฮะไม่น่าจะ ครับ หลุดจากนี้ไปนะครับ แต่ขอดูกกตรับรองผลทิ้งท้ายกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับกกตรับรองผลสส499 คนนะครับทางทีมงานของผมทำอินโฟกราฟิกมานะครับคุณผู้ชมนะไปดูนะครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสสเขตอยู่ที่ ครับ 172 บัญชีรายชื่ออยู่ที่ 19 ฮะ เพราะฉะนั้น 191 ที่นั่ง ครับ นะครับสำหรับภูมิใจไทยตอนแรกบอก193 ใช่ไหม ครับ สุดท้าย ผม นับออกมา ครับ ล่าสุดนี้คือ ครับ 191พรรคประชาชนนะครับตอนแรก 118 ใช่ไหมที่เราคาดารณ์ ก็ได้เพิ่มมา ตอนนี้ได้ 120 เพิ่มมาเป็น 120 นะฮะ ฮะ ก็คือบัญชีรายชื่อ 32 เขตอยู่ที่ ครับ 88 เพื่อไทย 74 เท่าเดิม ครับผม ที่เราคุยกันอยู่ก็คือเขตอยู่58 แล้วก็ ครับ บัญชีรายชื่อ 16 นะครับกล้าทำ58 ก็ไม่ขยับ ผม นะ ครั ฮะ บ อยู่ที่ 56 ที่เป็นเขตแล้วก็ 2 เป็นรายชื่อ ประชาธิปัตย์ ฮะ 21 ลดลงมาเพราะตอนแรกเราบอก 22 ครับผมครับ ลดลงมานะครับ ก็คือเขตอยู่ที่ 10นะบัญชีรายชื่อที่ 11 นะฮะ ครับ ไทยรวมพลังพรรคของคุณกังฟู ครับ ไม่ได้ผิดคาดนะครับ อยู่ที่ ครับ 6 และยังไม่แน่ใจว่าคุณกังฟูจะได้ร่วมรัฐบาลหรือเปล่านะฮะ ครับ ไทยรวมพลังนะครับไปดูกันต่อนิดหน่อยสั้น ครับ ๆนะครับ ถามอะไรนิดได้ไหมเนี่ย ถามฮะ ถามจริงๆไม่รู้จริงๆทำไมมัน 499อ่ะทำไมไม่ใช่ 500 อ๋อยังขาดไป ติดอยู่ หนึ่ง หนึ่ง เขต คน พี่ยังขาดไป ติดอยู่ หนึ่ง หนึ่งคน เขตสุพรรณบุรีเขต 2 สุพรรณบุ ครับ รี ผม เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่ได้รับ เหลือ รอง ครับ นี่ ครับ สุพรรณบุรีเขต 2 ก็คือคุณนัทวุฒิ ฮะ ประเสริฐสุวรรณ ครับผม จากพรรคภูมิ ยัง ใจ ไม่ได้รับ ไท ร ย อง ยังไม่ได้รับรองนะครับ โอเค ก็ต้องรอรอบต่อไป เพราะเขาบอกว่าน่ะมีปัญหาเรื่องของการนับคะแนนตรงนี้หรือเปล่าผม ครับ ไม่แน่ใจใช่ไหมตรง ก็ นี้ รอรอบต่อไป รอรอบต่อไป โอเค อ่ะ ครับ เพราะฉะนั้นเลยเป็น ขอบคุณนะขอบคุณ 499 แล้วที่เหลือตามนี้เลยฮะตาม ครับผม ลิสต์นะฮะ ฮะ พรรคอันดับ 7 ก็ประชาชาติมี 5 ที่นั่งฮะพลังประชารัฐมี ครับ 5 ที่นั่งนะครับเศรษฐกิจมี 3 ที่นั่ง ครับ พรรคเศรษฐกิจก็คือท่านพลเอกรังสีนะฮะที่เป็นตัว ครับ ชูโรงออกมานะครับพรรคเพื่อชาติอยู่ที่ 2 รวมไทยสร้างชาติ 2 นะครับ ไทยสร้างไทย 1 ขออภัยไทยสร้างไทย ครับ 2 ที่เหลือครับที่เหลือคือ 1 หมดเลยก็คือมีทั้งพรรคไทยทรัพย์ทวีเนี่ยพรรคใหม่พรรคมิติใหม่รวมกัน ครับ นะก็คือได้บัญชีรายชื่อ 11111 ถูกครับผม ก็ ก็ นี่ นี่ คื คือ อ การปัดเขาบอกเป็นการปัดเศษใช่ไหมอาจารย์ คือผล ว่าบัญชี คือจะปัดอะไรไม่ทราบแต่นี่คือผลการเลือกตั้ง แต่ผมก็ต้องบอกนะครับ กระบวนการใครจะไปร้องว่าผลการเลือกตั้งนี้ มันมีที่มาที่ไปที่ไม่น่าไว้วางใจก็เดินต่อไป ครับ นะครับ ครั ผ บ มคิดว่าถ้าเราต่างคนก็ทำตามหน้าที่ของแต่ละส่วน ยังไงระบบของเรามันก็เดินได้ แล้วมันก็จะนำมาสู่ความมีเสถียรภาพ ครับ
นะครับแน่นอนแหละครับมันไม่มีอะไรถูกใจเราไปทุกอย่างหรอก อ่ะ นะครับ นี่ ผมเองก็ไม่ได้ถูกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่าง นี่ ครับ นะฮะนี่ท่านนี้ยังไม่รับรองนี่ท่านนี้ อ๋อ ท่าน ครับ สุดท้ายนี่ ครับ เนี่ยคุณ ครับ ณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณนะค ครั รับบ ผม พรรคภูมิใจไทยจาก ครับ สุพรรณบุรีเขต 2 นะครับคุณผู้ชมครับเอาละคุณผู้ชมก็รอดูกันต่อไป ครับ นะเรื่องของรัฐบาลเรื่องของตะวันออกกลางนะครับ ครับ แล้วก็อีกจริงๆประเด็นหนึ่งผมอยากจะพูดถึงแหละแต่นิดเดียวพอแต่นิดเดียวพอ ครับ นะฮะก็มีการมีการเขาเรียกว่าจำลอง ฮะ การลงคะแนนเลือกเมนูก๋วยเตี๋ยวแทน อ๋อ การเลือกพรรคการเมืองอาจารย์จ้าไปสังเกตการณ์งานนี้ด้วยใช่ไหมฮะ ผมไม่ได้สังเกตการณ์นะคือ ไป ผม เลย ไปร่วม ไปร่วมไป กา โทษทีขออภัยไปร่วม คืออางนี้ เลย คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือผมสอนหนังสืออา ใช่ไหมฮะแล้วกระบวนการที่ใช้หลักความรู้ อ่า ขึ้นมาทดสอบนะครับโจทย์ปัญหาเนี่ยอันนี้มันเป็นหลักทั่วไปของคนที่เรียนหนังสือ ครับ โดยทั่วไปอยู่แล้วใช่ไหมครับ ครับ ผมเนี่ยติดตามเรื่องนี้ เพราะผมคิดว่าเฮ้ยไอ้โจทย์ที่เราเห็นปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีประเด็นแล้วมันก็ต้องมันจะต้องทำได้แน่ๆนะครับแต่คราวนี้มันยังไม่มีการทดสอบก็เลย ก็เลย ไป ทดสอบ สรุปแล้ว ก็ เอางี้สรุปเลยทดสอบแล้ว ทดสอบก็คือว่าเฮ้ยแอปพลิเคชัน Line เนี่ยมันก็ให้ผลนะครับว่ามันสามารถสอบย้อนไปว่าใครกาอะไรได้จริง โอเค อันี้ในทางเทคโนโลยีนะ อ่า แต่ผมก็ต้องเรียนก่อนนะครับว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าการจำลองสถานการณ์มันเป็นห้องแลบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปคิดว่า คือมันต่างจากสถานการณ์จริงเป็นอย่างมาก อ่า เอา เอาแค่ง่าย ๆ ว่ากรรมการนับคะแนนน่ะในสถานการณ์จริงเนี่ยเขาจะทำงานด้วยความรวดเร็วกว่าเมื่อวานนี้เยอะ โอเค นะครับแต่ผมก็ไม่ปฏิเสธว่าเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ สามารถ มันสามารถตรวจสอบเรื่องนี้ได้ เพราะฉะนั้น คุณประโยชน์ของเรื่องนี้ก่อนเลย ผมคิดว่ากกตเนี่ยนะครับก็อาจจะรับข้อเสนอนี้ เอาไปปรับปรุงแก้ไขอะไรก็ว่ากันไป แต่ประเด็นสุดท้ายคือ อย่าไปพึ่งไปคิดไปไกลว่าเนี่ยมันต้องโมฆะแง่ อ่า รู้ไหมใครใหญ่ โอเค นะฮะ นี่คืออาจารย์สมชายศรีสุทธิยากรนะฮะ เมื่อวานนี้ที่ ทำให้อิหร่านกับอเมริกาเลิกยิงกันง่ายกว่า ขอบคุณทั้งสองท่านมาก คุณผู้ชมมาดูโหวตกันหน่อยนะฮะ เราถามท่านนะครับว่าคุณคิดว่านะความขัดแย้งนะยืดเยื้อจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นหรือไม่ ครับ พุ่งแน่นอนอยู่ที่ ครับ 86%ไม่พุ่งอยู่ที่ 8%ไม่แน่ใจที่ 6%เวลาพุ่งแน่นอนเนี่ยพุ่งขึ้นมา 20 สตางค์ก็ถือว่าพุ่ง ครับ เพิ่มขึ้นมา 50 สตางค์ถือว่าพุ่ง สุดท้ายจริงนะ เอายังไง เมื่อกี้ อาจารย์ ประเด็นที่คุณโรมพูดน่ะ อ่า ผมเห็นด้วยประเด็นหนึ่งอะ คือ ประเด็นเร็วๆเลย คือประเด็นเรื่องการสื่อสารเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม อ่า ชี้ให้พี่แป๊ะดูข่าวว่าเฮ้ยเนี่ยมีข่าวลือว่าน้ำมันขึ้น 4 บาท คนก็แห่กันไปเติมเฮ้ยผมคิดว่าตรงเนี้ยรัฐบาลเนี่ยจะปล่อยเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้นะ โอเค นะครับผมคิดว่าแต่ผมก็เข้าใจนะว่าช่วงรัฐบาลเก่ากำลังจะไปใหม่กำลังจะมายังไม่รู้ใครจะเป็นนายเนี่ย อ่า ระบบกลไกของรัฐของบ้าน หยุด เรา นิ่งหยุดนิ่ง ถูกฮะ โอเค ได้ครับ คุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่โหวตกันเข้ามานะ ประมาณ 6,000 กว่าโหวตนะ วันนี้ขอบคุณท่านนิพัฒน์มากๆนะค ครั รับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แป๊ะครับ ถ้าวันนี้คือตรงไปเทียครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ